ผู้เช่าใหม่ที่ดูไม่น่าไว้ใจพร้อมเสียงบทสวดปริศนาตอนตี 4แล้วเรามาดูกันว่าหนังเรื่องนี้จะสะท้อนมุมมองไหนออกมาให้เห็นบ้างแล้วตกลงจะให้เช่าได้เมื่อไหร่อะคะเดือนหน้าก็ได้ครับเขาว่าไม่เหมือนหมอเลยนะหนิงวันหนึ่งอะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านทุกคืนตอนตี 4อะป้าจะได้ยินเสียงพวกคนเช่าลุกขึ้นมาสวดคาถาอะไรก็ไม่รู้มันอยู่ไหนเองไอ้แก่นั้นมันอยู่ไหนช่องของเรามีเมมเบอร์แล้วนะใครอยากซัพพอร์ตค่าขนมช่องจิ้มสมัครได้เลยหรือจะกดแต้งใต้คลิปหรือจะโดเนทผ่านลิงก์ในเม้นต์ปักหมุดก็ได้แต่แค่ทุกคนเข้ามาดูคลิปมากดไลค์มากดแชร์มาเม้นต์คุยกันแค่นี้ก็ถือเป็นการซัพพอร์ตช่องแล้วขอบคุณทุกคนมากๆครับมาถึงคิวของบ้านเช่าบูชายันลืมเลยสวัสดีทุกคนนะครับส้มโอเองก็คลิปที่แล้วผมลืมแนะนำตัวพยายามจะพูดทุกคลิปแหละอย่างน้อยให้ทุกคนจำชื่อผมได้ก็ยังดีวันนี้เรามาคุยกันกับบ้านเช่าบูชายันคือเพิ่งมาสังเกตเหมือนกันว่าก่อนหน้านี้ก็เพื่อนที่ระลึกใช่ไหมพี่จิมกำกับเรื่องนี้พี่จิมก็กำกับอีกไม่ได้ตั้งใจเอามาต่อกันจริงๆก็สำหรับบ้านเช่าบูชายันนั้นครั้งแรกที่ได้ดูเนี่ยสารภาพเลยว่ามันก็ดูเดิมๆนะผีในบ้านเช่าหรอหรืออะไรยังไงแต่พอได้ดูหนังเต็มเท่านั้นแหละเฮ้ยการเล่าเรื่องมันน่าสนใจดีแล้วมันสร้างความสดใหม่ให้เราได้สร้างความน่าติดตามให้เราได้ก็เลยกลายเป็นชอบไปเลยไหนจะอีบทสวดนี้อีกหลอนหูมากจ้าบ้านเช่าบูชายันนั้นเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 6 เมษายน ปี 2566 กำกับโดยพี่จิมโสพลศักดาพิสิทธิ์เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งก็จะมีหนิงมีกวินแล้วก็ลูกสาวชื่ออิงที่ตัดสินใจปล่อยเช่าบ้านและพากันไปอยู่คอนโดด้วยปัญหาการเงินแต่แล้วเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นรอบตัวหนิงป้าพรที่บอกว่าคนเช่ามักจะสวดอะไรสักอย่างตอนตี 4มีอีกามาบินรอบบ้านกวินก็ทำตัวแปลกๆลับๆล่อๆสุดท้ายแล้วความจริงคืออะไรกวินกำลังพยายามจะทำอะไรกันแน่และคนที่มาเช่าบ้านนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงก็แน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าให้รีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไอเดียของหนังเนี่ยมันตั้งต้นมาก่อนหน้าที่จะเกิดการถ่ายทำประมาณ 3-4 ปีพี่จิมมีต้นไอเดียไว้อยู่แล้วมีบทไว้ละแรกเริ่มเดิมทีมันจะเป็นแนวแบบทริลเลอร์ระทึกขวัญแบบมนุษย์ทำจะไม่ได้มีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ปรากฏเขียนไปแล้วตันไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องพับเก็บไว้ช่วงก่อนที่จะสร้างหนังก็มีไอเดียเรื่องลัทธิเข้ามาเลยเขียนต่อจนจบแล้วก็เกิดการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นซึ่งก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเหตุการณ์ต่างๆตามหน้าข่าวเนาะเช่นผู้เช่าหนีออกไปไม่จ่ายค่าเช่าพอเจ้าของมาดูก็เละไปหมดแล้วบ้านคนมาเช่าทำพิธีกรรมประหลาดมีไสยศาสตร์มีการบูชายันนู่นนี่นั่นสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นในสังคมเยอะแยะมากมายคือตัวพี่จิมเนี่ยไม่ได้สเปซิฟิกว่าเอามาจากเรื่องจริงเรื่องไหนเป็นพิเศษเรียกว่าเป็นการหยิบเอาไอเดียมาต่อยอดมากกว่าซึ่งหลายคนดูแล้วก็อาจจะนึกถึงคดีนู้นคดีนี้แต่มันจะมีคดีหนึ่งที่คล้ายกันในแง่ของการบูชายันพูดไปทุกคนน่าจะนึกออกย้อนกลับไปเมื่อปี 2547 เกิดเหตุการณ์ที่เด็กคนหนึ่งอายุ 12 นอนจมกองเลือดอยู่ในบ้านมีมีดอิโต้ตกอยู่ข้างๆตอนที่ตำรวจไปเจอเนี่ยคือเจอแค่ร่างของน้องที่ชั้นล่างก็เดินสำรวจกันพยายามหาคนในบ้านเนาะหายไปไหนกันหมดสักพักก็ได้ยินเสียงบทสวดอะไรสักอย่างดังขึ้นอยู่ในห้องหนึ่งที่ชั้นล่างนั่นแหละเป็นห้องที่ถูกล็อกประตูเจ้าหน้าที่เลยหาอะไรมางัดซึ่งพองัดเข้าไปก็เจอเข้ากับผู้หญิง4คนมีแม่ของเด็กมีป้าของเด็กน้าแล้วก็ยายของเด็กซึ่งทั้ง4คนเนี่ยได้ร่วมกันก่อเหตุฆาตกรรมคนลงมือสังหารคือแม่คนเป็นแม่เนี่ยอ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบบอกให้ฆ่าเพื่อล้างบาปให้วิญญาณของน้องก็พอเกิดเรื่องก็เข้ากระบวนการยุติธรรมอะไรไปมีการบำบัดสุขภาพจิตตอนนี้ก็ได้รับโทษกันหมดแล้วก็ได้รับโอกาสอีกครั้งในสังคมเป็นอีกหนึ่งเคสที่ผมได้ยินทีไรก็รู้สึกหดหู่เนาะและคดีนี้เนี่ยก็ยังเป็นสารตั้งต้นของภาพยนตร์เรื่องร้องของด้วยจริงๆผมเพิ่งมาชอบหนังของพี่จิมเมื่อไม่นานมานี้เองสารภาพเลยหนังทุกเรื่องมันสะท้อนอะไรในชีวิตออกมาได้แบบน่าสนใจดีเป็นการหยิบเรื่องง่ายๆมาเป็นธีมเป็นแก่นของหนังแล้วก็ขยายความไปสู่ความสยองขวัญที่เราได้ดูกันซึ่งหนังเรื่องบ้านเช่าบูชายันเนี่ยวิธีการเล่าเรื่องมันจะแบ่งเป็น3พาร์ท3มุมมองแรกเป็นของหนิงต่อมาคือกวินแล้วก็ราตรีแต่ละมุมมองเนี่ยเราก็จะมองตัวละครแบบนึงอีกพาร์ทนึงก็จะมองอีกแบบนึงเข้าใจไปอีกแบบนึงเข้าใจแต่ละคาแรคเตอร์มากขึ้นซึ่งมันก็จะขมวดปมมาเฉลยในตอนท้ายเอาจริงตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าหนังจะเล่าเวนี้เพราะหนังไทยเนี่ยมาเวนี้น้อยมากแทบจะนับเรื่องได้จำได้ว่าตอนดูครั้งแรกคือหนังมันดันเหตุการณ์มาแทบจะไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วก็เลยรู้สึกว่าจะจบแล้วเหรอและอยู่ๆมันก็ตัดฉึบ11 ปีก่อนหน้านี้ต
ตอนดูคือแบบน่าสนใจว่ะฟีลลิ่งประมาณนั้นการทำแบบนี้มันมีข้อดีเนาะข้อดีคือกันเนี่ยแหละดึงความสนใจคนดูได้ทำให้อยากดูต่อแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันคือถ้าคนดูต่อไม่ติดอ่ะมันจะเหมือนเป็นการดูหนังสั้นอีกเรื่องนึงแต่กับบ้านเช่าบูชายันเนี่ยต่อติดแล้วก็สมูทก็เลยเป็นจุดที่ชอบตอนดูการเล่าเรื่องแบบนี้อันที่แวบเข้ามาในหัวเลยคือเรื่องจูออนตั้งแต่ต้นฉบับออริจินที่เป็นโฮมวิดีโอเลยเขาใช้ชื่อตัวละครมาเป็นพาร์ทมาเป็นการเล่าเรื่องมันก็จะเป็นตอนตามชื่อตัวละครนั่นแหละก็จะไล่ไปมีเป็น10เลยซึ่งมันเกี่ยวข้องกันหมดเชื่อมกันหมดสุดท้ายก็ขมวดมาเฉลยคล้ายๆกันส่วนตัวผมชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ไงมันรู้สึกว่าเหมือนเราตามเบาะแสตามจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆกับบ้านเช่าฉันก็เลยชอบไอเลิฟทีนี้ในส่วนของการแสดงเอาจริงก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่เคยพูดเรื่องเกี่ยวกับการแสดงเลยเพราะส่วนตัวรู้สึกว่ามันยากแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีโปรเซสมีวิธีการมีลำดับขั้นที่ต้องทำอะไรกันมากมายยิ่งกับนักแสดงที่เขาแบบมีผลงานมาหลากหลายแล้วอันนี้ส่วนตัวเนาะตอนนั้นคิดว่ารับบทไปมีเวิร์กช็อปนิดหน่อยพอเริ่มถ่ายก็ถ่ายไปตามบทตอนแรกคิดแบบนั้นไม่ได้คิดว่าจะต้องมีการมาทำอะไรแบบมาฝึกกันก่อนเริ่มถ่ายเป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองไปหาข้อมูลดูลองไปดูเบื้องหลังเกี่ยวกับพาร์ทการแสดงก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เยอะเหมือนกันนะ มันเป็นศาสตร์ที่แบบนอกจากจะต้องใช้ความรู้ความเข้าใจแล้วต้องใช้ร่างกายแล้วก็จิตใจตัวเองด้วยพอรู้อะไรพวกนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีอย่างเรื่องนี้ก็จะเป็นครูลูกแก้วกับครูเงาะที่คุมเรื่องการแสดงเริ่มแรกเขาก็จะเวิร์กช็อปกันปูพื้นฐานความเป็นตัวละครถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเราไปใช้ชีวิตเป็นอีกคนนึงพี่เวียตอนนั้นไม่เคยมีลูกมาก่อนแต่ในบทต้องรักลูกมากรักแบบรักสุดๆเมนหลักคือการทำให้พี่เวียเนี่ยรู้สึกถึงความเป็นพ่อให้ได้รู้สึกถึงความรักลูกแบบพ่อคนนี้ให้ได้พี่มิวเองตอนนั้นก็เพิ่งมีน้องก็มีความเป็นแม่แล้วแต่ในบทเนี่ยครอบครัวไม่ได้สุขสันต์อยู่ๆสามีเปลี่ยนไปเริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาทำอันตรายกับลูกเพราะฉะนั้นตัวละครของหนิงก็ต้องทำทุกวิถีทางที่จะปกป้องลูกให้ได้โดยไม่แคร์ว่าใครจะมองยังไงคิดยังไงน้องๆที่เล่นเป็นอิงกับจ๋าเนี่ยทุกคนเห็นแล้วธรรมชาติมากเขาก็ต้องมาเวิร์กช็อปกันนี่แหละครอบครัวนี้ชีวิตประจำวันเป็นยังไงทำอะไรกันบ้างอยู่กันแบบไหนคุยกันแบบไหนอีกสิ่งที่ยากเวลาถ่ายภาพยนตร์คือตอนเขาจะถ่ายเป็นซีนเนาะซึ่งแต่ละซีนเนี่ยไม่ได้เรียงตามเหตุการณ์ในเรื่องบางทีซีนนี้สู้ฟัดกันมาอารมณ์มาเต็มฆ่ากันแต่พอซีนถัดมาเป็นวันที่ต้องคุยกันอยู่ในบ้านปกติอะไรแบบเนี้ยนักแสดงเขาก็ต้องดึงอารมณ์กลับมาให้ได้นะซีนนั้นๆเขาก็จะมี acting coach คอยช่วยอย่างเรื่องนี้ก็จะเป็นครูพี่ลูกแก้วที่ไปอยู่หน้ากองอีกจุดหนึ่งที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่ามันยากว่ะเช่นฉากนี้ต้องร้องไห้โอเคเทคแรกผ่านไปแล้วสมมุติเราแสดงเองเราอาจจะนึกถึงหมาตายก็ร้องไห้พอเทค2ปรากฏเรานึกเหมือนเดิมหมาตายเหมือนเดิมมันไม่ได้ร้องเท่าเดิมอารมณ์มันน้อยกว่าเดิมแล้วอะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นได้คือถ้าเป็นเหตุการณ์จริงไม่ว่าจะครั้งที่2 3 4หรือ5ที่เรานึกถึงเรื่องพวกนั้นเราอาจจะร้องไห้อารมณ์มาเต็มอยู่แต่พอมันเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นสมองมันรู้อยู่แก่หัวว่ามันไม่จริงไงครั้งต่อไปที่นึกมันก็จะเริ่มแผ่วละสมองเรียนรู้ละพี่ลูกแก้วก็บอกว่ามันก็อาจจะต้องเอาเรื่องอื่นขึ้นมาแทนหรือยกระดับเรื่องนั้นขึ้นอาจจะนึกถึงภาพตอนที่หมาแล้วโดนกระทำอย่างนี้ตอนที่หมาเรากำลังจะตุยอย่างนี้หรือเป็นนึกเรื่องอื่นพ่อแม่ตายอะไรอย่างนั้นพอฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันยากนะที่ผ่านมาผมเองก็ดูหนังก็ดูอย่างเดียวไม่เคยมองจุดพวกนี้มาก่อนอย่างเรื่องโลนี่ก็ต้องแกะตามบทแล้วก็ต้องเสาะหาโลเคชั่นที่มันเข้ากับเรื่องมากที่สุดเช่นในบ้านเช่าใช่ไหมโลส่วนใหญ่ที่อยู่ในหนังก็คือที่คอนโดกับที่บ้านเช่าเช่นซีนที่หนิงไปเจอแท่นพิธีในห้องน้ำที่อยู่ในช่องท่อเขาก็ต้องหาห้องที่มีห้องน้ำที่มันมีอีช่องเนี้ยเพื่อให้มันเกิดซีนนี้ขึ้นมาหาคอนโดมีดาดฟ้าแบบนี้ประมาณนี้ซีนที่หนิงแอบตามกวินขึ้นไปก่อนถึงดาดฟ้าเนี่ยมันจะต้องผ่านที่มืดๆทางเดินมืดๆสร้างบรรยากาศหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ต้องหาที่ที่มันมีอะไรแบบนี้เป็นเหมือนห้องช่างมืดๆน่ากลัวทีมโลก็ต้องไปหามาให้ได้ให้ตรงเลฟที่สุดเท่าที่จะทำได้อันบ้านหลังนี้ก็มีปล่อยเช่าจริงๆนะปล่อยเช่าให้อยู่เลยแต่ตอนที่พี่โปรดิวเซอร์ไปเจอยังไม่มีใครมาเช่าสักคนเขาไปเจอแล้วก็โอเคก็เลยเอามาเป็นโลถ่ายหนังซึ่งเมื่อ2 ปีก่อนเขายังปล่อยเช่าอยู่นะแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจละผมรู้สึกว่ามันน่าอยู่เหมือนกันนะว่าไปสวยแบบวินเทจดีขอตรงนี้นิดนึงวีคนี้คลิปที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้จะเป็นอาทิตย์อัสดงตอนเพลงสดศพแห่งผู้เยาว์วัยอันนั้นก็พิธีกรรมการย้ายร่างสลับร่างเป็นการเอาแบบทางยุโรปมาผสมกับไทยเรื่องขัน5แล้วก็จะมีแบบลัทธิซาตานเบลเซบับอันนี้ก็เป็นลัทธิมีพิธีกรรมในการย้ายร่างเหมือนกันแล้วก็มีองค์เทพแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นองค์เทพอะไรที่จะบอกคือเห็นไหมเรามีการเชื่อมธีมกันไม่ได้จิ้มมาส่งอะไรอย่างงี้ก็ถ้าใครอยากฟังเพลงสดศพแห่งผู้เยาว์วัยจิ้มไปดูได้ผมขึ้นลิงก์ให้บนขวามาที่พาร์ทของสตอรี่ไลน์ขอสปอยเลอร์เลยไว้อีกครั้งหนึ่งถ้าใครอยากได้อรรถรสให้ไปดูหนังเต็มก่อนหรือถ้าใครจำเนื้อเรื่องได้แล้วเนี่ยสามารถข้ามพาร์ทนี้ไปได้เลยหนังจะเปิดมาด้วยเทคขึ้นมาว่าการไม่รู้ชัดแจ้งตามความเป็นจริงซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเราเรียกว่าอวิชชาอัน5อย่างนี้ตามหลักพุทธก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าขันธ์5นั่นเองหนังจะเล่าเรื่องของหนิง
ที่กำลังขึ้นลิฟต์มากับเอเจนต์คนหนึ่งที่ชื่อต้อมเนี่ยจะเป็นคนดูแลห้องคอนโดของเธอที่ปล่อยเช่าแต่เหมือนตอนนี้จะเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นพอมาถึงเปิดประตูเข้าไปก็ช็อกเพราะห้องเนี่ยเละเทะไปหมดอย่างกับการโจรกรรมข้าวของกระจัดกระจายประตูกระจกแตกพี่ต้อมก็บอกคนเช่ากลับประเทศไปแล้วคุณหนิงจะฟ้องเรียกค่าเสียหายก็ได้นะครับแต่คงไม่คุ้มค่าเสียเวลาค่าทนายสู้ยอมซ่อมเองดีกว่าหนิงได้ยินก็ถอนหายใจเลยซ่อมเองคงไม่ไหวแล้วค่ะค่าผ่อนคอนโดก็คือค่าเช่านั่นแหละพี่ต้อมก็แนะนำต่อว่าหรือถ้าเรายอมซ่อมนิดหน่อยให้พอเข้ามาอยู่เองได้ดีกว่าไหมครับลูกค้าผมที่เคยสนใจทำเลแถวบ้านคุณหนิงเนี่ยเขายังหาบ้านอยู่นะผมว่าน่าจะเรียกได้สัก 7-8 หมื่นเลยนะเธอได้ยินงั้นก็หันควับเลยเหมือนเป็นทางลอดทางเดียวเพราะตอนนี้อีกปัญหาหนึ่งคือเธอตกงานทำให้รายได้ของครอบครัวลดลงแต่มันติดอยู่อย่างเดียวคือบ้านหลังนั้นเป็นชื่อของกวินสามีซึ่งเคยคุยกันละกวินเนี่ยไม่ยอมปล่อยให้ใครมาเช่าอยู่เด็ดขาดตอนนี้ที่บ้านก็จะมีหนิงมีกวินแล้วก็มีลูกสาวชื่ออิงอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูกวันนั้นหนิงก็ทำกับข้าวอยู่ข้าวเช้าอิงเดินมาบอกว่าขอไข่3 ฟองได้ไหมหนูจะได้สูงถึงดวงดาวเร็วๆแล้วก็เดินไปเปิดทีวีนั่งดูตามภาษาเป็นเพลง Twinkle Twinkle Little Star ที่มันร้อง Twinkle Twinkle Little Star อันนั้นแหละหนิงก็มานั่งคุยกับกวินบอกว่าจะให้คุณต้อมเนี่ยพาคนเช่ามาดูบ้านนะกวินก็คิ้วขมวดเลยเราคุยกันแล้วนี่ของเราก็เยอะย้ายไปอยู่คอนโดหมดไม่ไหวหรอกเขาก็บอกว่าเขากลัวคนที่มาเช่าจะทำอะไรไม่ดีแล้วก็บอกอีกว่าให้หนิงขายคอนโดไปเถอะดีกว่าให้ธนาคารมันยึดเธอเลยบอกไม่อยากขายมันขาดทุนและไอ้ที่ปล่อยเช่ามาตั้งนานก็เหมือนเหนื่อยฟรีดิและหนิงก็ขอร้องบอกว่าขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วเธอจะไม่พูดเรื่องนี้อีกเลยกวินได้ยินแบบนั้นก็ยอมวันที่ต้องพาคนเช่ามาดูบ้านเนี่ยหนิงกำลังติดสัมภาษณ์งานอยู่ก็เลยให้กวินคุยแทนไปก่อนคือจนแทบจะนาทีสุดท้ายกวินก็ยืนยันบอกไม่อยากให้ใครเช่าจนหนิงกลับมาเจอเข้ากับหมอนุชแล้วก็คุณแม่ที่ชื่อราตรีเป็นหมอเหมือนกันเพิ่งเกษียณอยากจะหาบ้านเช่าแถวนี้คือยังไงเอาแน่ๆแหละหมอนุชก็ถามแล้วตกลงจะให้เช่าได้เมื่อไหร่คะหนิงก็อึ้งเพราะยังไม่ได้คุยกับกวินไงแต่จู่ๆกวินก็ตอบมาเองเลยว่าเดือนหน้าก็ได้ครับทุกคนก็โอเคแฮปปี้หนิงเองก็ตังหงิดในใจแล้วไหนตอนแรกบอกไม่อยากให้ใครเช่าแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ได้คิดอะไรจนเวลาผ่านไปทั้งหมดก็เก็บของไปอยู่คอนโดกันป้าพรป้าข้างบ้านเนี่ยก็มาทักบอกโชคดีนะลูกทั้ง3คนมาอยู่กันที่คอนโดคือต้องซ่อมเท่าที่มีโซฟาก็เหมือนเอาอะไรมาตัดแปะตรงที่ขาดไอประตูบานเลื่อนที่แตกก็เหมือนเอาแผ่นใสๆมาขึงแทนเอาวะให้พออยู่กันได้วันนั้นเป็นวันเกิดของอิงอายุ7 ขวบพอดีหนิงซื้อตุ๊กตามาให้เป็นกระต่ายอิงก็บอกว่าหนูบอกแม่แล้วไงหนูอยากได้ตุ๊กตากูรี่แบบนี้เธอก็บอกมันไม่มีขายแล้วลูกแม่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนในขณะเดียวกันกวินก็มองลูกด้วยสีหน้าแปลกๆหลังจากที่หนิงพาลูกเข้านอนเนี่ยออกมาก็เจอกวินนั่งอยู่ที่โซฟาคือเขาจะมีกระเป๋าเป้ใบหนึ่งติดตัวตลอดเวลาเลยเธอก็เริ่มสังเกตเห็นกวินเนี่ยเอาหนังสือเล่มเล็กๆมาใส่ในกระเป๋าหนิงก็เลยถามว่าอันนั้นหนังสือที่คุณราตรีให้มาเหรอคือตอนแรกที่มาถึงบ้านหลังกลับจากสัมภาษณ์งานหนิงเดินขึ้นบันไดมาก็เห็นกวินเนี่ยกำลังยืนคุยอยู่กับราตรีพร้อมหนังสือเล่มหนึ่งในมือซึ่งพอถามไปแบบนั้นกวินก็ปฏิเสธบอกไม่ใช่ของคุณราตรีตอนนี้กวินต้องนอนอยู่ที่โซฟาเพราะในห้องเตียงมันเล็กนอนได้แค่2 คนคือหนิงกับลูกหนิงก็กำลังคุยกันอยู่ปรากฏเธอไปเจอเข้ากับรอยสักที่อยู่บนอกของอีกคนหนึ่งไปสักมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ๋อวันก่อนไปเข้าศาลกับเจ้านายเขาท้ามาหนิงก็ดูไม่ได้สนใจอะไรแต่คนดูอย่างเราก็เริ่มตังหงิดแล้วว่าตานี่มันกำลังทำอะไรอยู่วะวันต่อมาเธอกลับมาที่บ้านจะมาเอาของด้วยความลืมตัวเนาะไม่ได้บอกนุชกับราตรีก่อนว่าจะมาซึ่งเธอก็เริ่มสังเกตได้ถึงความแปลกๆนุชเนี่ยจะดูเร่งรีบเธอยังไม่ทันพูดจบก็บอกเชิญค่ะอารมณ์เหมือนให้รีบๆทำรีบๆไปจังหวะที่เดินผ่านหน้าต่างบ้านปรากฏว่าเธอเห็นม่านมันขยับก็หันมองด้วยความสงสัยพอไปที่ห้องเก็บของเปิดประตูออกมาของมันล่วงเนาะนุชก็เลยช่วยเก็บไอ้จังหวะที่ก้มเก็บนี่แหละหนิงหันไปเห็นรอยสักประหลาดลายเดียวกันกับของกวินที่เจอเมื่อคืนเธอก็ถามนุชว่าไม่ทราบว่ามีจดหมายคือยังไม่ทันพูดจบอ๋อมีค่ะเดี๋ยวไปหยิบให้นะคะแล้วก็เดินไปตอนนั้นเนี่ยป้าพรแมสเสจมาพอดีหนิงก่อนกลับเนี่ยแวะมาหาป้าด้วยนะแล้วหมอนุชก็เดินเอาจดหมายมาให้ซึ่งมันถูกฉีกออกหมดแล้วคือ 4-5 ฉบับเลยนางก็บอกโทษทีค่ะพอดีนุชคิดว่าเป็นจดหมายตัวเองก็เลยเผลอฉีกไปหนิงก็ไม่ได้พูดอะไรได้แค่ยิ้มรับแม้ในใจจะตังหงิดมากแค่ไหนก็ตามแน่นอนก่อนกลับเธอมาหาป้าพรป้าก็บอกว่าพวกเขาไม่เหมือนหมอเลยนะหนิงวันๆในเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านและป้าพรก็พาไปดูตรงหน้าต่างที่พอมองไปเนี่ยมันจะเห็นบ้านหนิงพอดีมันก็จะเป็นเหมือนขนอีกาสีดำๆถูกผูกแล้วก็ห้อยเอาไว้ทุกๆคืนตอนตี 4
ป้าจะได้ยินเสียงพวกนั้นลุกขึ้นมาสวดคาถาอะไรก็ไม่รู้ดังแว่วมาจากห้องน้องอิงแล้วมันจะมีคืนนึงนะเจ้าใบเตยมันหอนไม่ยอมหยุดเลยใบเตยคือหมาป้าพรที่เลี้ยงไว้แกก็บอกแกลุกขึ้นไปดูเห็นอีกานะบินเต็มรอบบ้านเลยหนิงและหนังก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าเช้ามาน้องใบเตยนอนตายอยู่หลังบ้านเครื่องในอะไรออกมาหมดเลยเหมือนโดนสัตว์ขย้ำตอนนี้ดูเหมือนว่าปริศนาความลับรอบตัวหนิงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเกี่ยวกับกวินแน่ๆเธอกลับไปค้นสำเนาบัตรประชาชนของราตรีแล้วก็หมอนุชเอาชื่อไปเซิร์ชในเว็บแพทยสภาคือเขาค้นดูได้แล้วแหละว่าชื่อสกุลนี้หมอจริงไหมปรากฏค้นไปก็ไม่เจอในฐานข้อมูลจังหวะนั้นกวินกลับมาบ้านพอดีก็เลยถามว่าอยู่ๆมาเซิร์ชหาชื่อคุณราตรีทำไมหนิงอยากรู้ว่าดิเขาเป็นหมอจริงหรือเปล่าแต่เนี่ยคนแล้วไม่เห็นเจอเลยหนิงว่าคนเช่าบ้านเราแปลกๆนะกวินวันนี้หนิงกลับไปเอาของที่บ้านมาคุณนุชเขาเหมือนไม่อยากให้เข้าบ้านยังไงก็ไม่รู้เขาแอบเปิดจดหมายรออ่านด้วยนะกวินได้ยินก็ทำหน้านิ่งๆตอบกลับมาแค่ว่าเดี๋ยวผมจะรีบแจ้งเปลี่ยนที่อยู่ให้ละกันคือไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเหรอตอนฉันดูฉันแบบหนิงหันไปเห็นรอยสักพอดีก็เลยจี้ถามต่อมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเหรอวันนี้หนิงเห็นคุณนุชเขาก็มีลายเดียวกันเลยอีกคนไม่ได้ตอบคำถามบอกแค่ว่าหรอไม่คิดว่าจะโหลขนาดนี้นะเนี่ยแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำไปคือมีพิรุธมากบอกตรงๆตอนฉันดูครั้งแรกอีพาร์ทแรกเนี่ยหงุดหงิดมากอิตากวินมันทำอะไรของมันวะตอนนั้นเองหนิงก็ได้วานให้นัดช่วยนัดเนี่ยคือแฟนเก่าที่เป็นตำรวจช่วยสืบให้หน่อยว่าไอ้คุณราตรีกับคุณนุชได้ยังไงคืนนั้นเองอีกาเต็มเลยมาเกาะระเบียงห้องมาบินวนรอบคอนโดจู่ๆอิงก็ลุกขึ้นมานั่งบอกแม่มีคนอยู่ในห้องได้ยินงั้นก็สะดุ้งมองไปแล้วๆก็ไม่มีใครก็เลยคิดว่าลูกน่าจะตาฝาดพานอนต่อตอนนั้นป้าพรส่งข้อความมาหาพอดีเป็นเวลา 4:00 กว่าแล้วบอกพวกนั้นทำพิธีกันอีกแล้วทีนี้มาเป็นคลิปเลยตรวจอะไรก็ไม่รู้อยู่ในบ้านมีไฟแดงๆลมก็พัดแรงและคุณราตรีก็หันมาทางกล้องซึ่งป้าพรนั้นก็เงียบไปพิมพ์ไปหาก็อ่านไม่ตอบเธอก็เลยเดินออกมาจะหากวินปรากฏว่าไม่อยู่ที่โซฟาแล้วก็เลยโทรหาซึ่งเสียงโทรศัพท์มันไปดังอยู่ที่หน้าประตูห้องบวกกับมีเงาคนยืนอยู่และสายก็ตัดไปหนิงก็เรียกกวินก็ไม่มีเสียงตอบก็หวั่นใจแล้วใครวะเนี่ยค่อยๆเดินไปหาแล้วจู่ๆอีตากวินก็เปิดประตูมาบอกเจอหนูในห้องน้ำก็เลยเอาไปปล่อยใต้คอนโดคือมันลับๆล่อๆสุดๆอีตากวินจังหวะนั้นเธอสังเกตเห็นว่าอีกคนเนี่ยถือหนังสืออยู่ในมือก็เลยถามออกไปปล่อยหนูแล้วเอาหนังสือไปทำไมอ๋อผมเอาไปปิดปากกระป๋องที่ครอบจับหนูหนิงก็เลยแกล้งบอกหนีสกปรกเอาไปทิ้งเลยเก็บมาทำไมเนี่ยแล้วก็ทำทีเข้าไปนอนตอนนั้นก็เห็นแฟนจะเอาไปทิ้งนั่นแหละแต่ก็แง้มประตูเปิดออกมาดูปรากฏว่ากวินนั้นยังไม่ได้ทิ้งกลับเอาหนังสือมาใส่กระเป๋าเป้คู่ใจแล้วก็มีล็อกที่ซิปอีกก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะป้าพรไม่ตอบไลน์โทรไปก็ไม่ติดเธอเลยมาหาหน้าบ้านหมอนุชนี่ก็เดินมาหาบอกป้าพรไม่อยู่ค่ะเห็นว่าจะกลับบ้านต่างจังหวัดหนิงก็งงป้าพรเป็นคนกรุงเทพค่ะแล้วก็ไม่มีญาติอยู่ต่างจังหวัดด้วยพอกลับบ้านมาก็มาเจอกับตุ๊กตากุลิที่ลูกเคยบอกว่าอยากได้อิงก็บอกว่าป้าให้หนูมาเป็นของขวัญวันเกิดคืนนั้นเองหนิงเนี่ยได้ยินเสียงลูกแต่พอตื่นขึ้นมากลับเป็นตุ๊กตาที่นอนอยู่ข้างๆด้วยความขนลุกก็เลยเอาไปเก็บในลิ้นชักจังหวะนั้นเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นเป็นเวลา 3:45 นาทีหนิงเลยแอบดูเห็นกวินเนี่ยแต่งตัวถือหนังสือออกไปด้วยความอยากรู้เนาะก็เลยหันไปคว้าโทรศัพท์จะตามไปมันเสียบสายชาร์จอยู่เลยกระชากตกพื้นทำให้กวินเนี่ยทำทีเป็นกลับมานอนเหมือนเดิมแล้วหนิงก็เห็นบุคคลปริศนาผ่านตู้กระจกเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดดำๆตัวซีดๆค่อยๆเอามือมาจิ้มหน้าอกของอิงซึ่งพอหันกลับมาก็เจอนางยืนอยู่ตรงหน้าเลยตกใจรีบเปิดไฟและเช้าก็พบว่าบนตัวลูกเนี่ยมีรอยประหลาดเป็นสามเหลี่ยมคล้ายรอยสักที่กวินและนุชสักคืนถัดมาหนิงไม่นอนละรอเวลา 3:45 นาทีที่กวินจะตื่นและลุกออกไปซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นเธอเลยตัดสินใจตามอีกคนขึ้นไปบนดาดฟ้าของคอนโดพอเปิดประตูออกมาอีกาบินรอบเลยร้องกันระงมพร้อมเสียงบทสวดประหลาดโวเยโวยูพูนอจอรอตอนนั้นกำลังจะเดินกลับแล้วปรากฏว่ามันมีเสียงคนหลายคนกำลังสวดหนิงก็เลยพยายามเอามือถือถ่ายเอาไว้จู่ๆมีเงาประหลาดดำๆบังอยู่หน้ากล้องซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติด้วยความกลัวตรงหน้าไหนจะอีกาที่เริ่มบินต่ำมาทำร้ายเธอก็เลยรีบวิ่งออกมากลับไปที่ห้องซึ่งกวินเนี่ยเหมือนจะรู้ทันเลยรีบตามกลับมาเช่นกันเปิดประตูทำเป็นเรียกหนิงพอแน่ใจแล้วก็เดินออกไปเช้าวันต่อมากวินกำลังอาบน้ำเธอก็เลยแอบไปเปิดกระเป๋าเป้เอาหนังสือออกมาเป็นจังหวะเดียวกับที่อีกคนอาบเสร็จพอดีหนิงก็เลยทำทีเป็นเข้าห้องน้ำซึ่งพอเปิดสมุดดูมันกลับว่างเปล่าในนั้นไม่มีอะไรเลยหนิงก็งงแล้วมันสวดอะไรวะจู่ๆกวินก็เคาะห้องมาเอาของในกระเป๋าผมไปหรือเปล่าของอะไร
จังหวะนั้นฉันลุ้นมากเธอพยายามหาที่ซ่อนสมุดไปเปิดช่องท่อน้ำก็เจอเข้ากับของแปลกๆท่านบูชาอะไรเต็มไปหมดเลยก็เลยโยนสมุดเข้าไปในนั้นเย็นวันนั้นเองในตอนที่เธอกำลังไปรับอิงกลับจากโรงเรียนปรากฏว่าเห็นลาตรีเนี่ยมันนั่งข้างลูกเอาหนังสือปิดหน้าก็เลยรีบวิ่งไปหาแต่ทั้งคู่เนี่ยหายไปแล้วเธอเริ่มสติแตกเรียกอิงอยู่ไหนลูกจนลูกเดินมาหาอิงเจ็บตรงไหนไหมลูกไอ้ยายนั่นมันไปไหนละอิงก็งงยายไหนอิงเพิ่งเดินลงมาเองนะแม่หนิงก็จับลูกหันหลังก็เจอเข้ากับรอยประหลาดคล้ายรอยสักของกวินแล้วก็นุชทีนี้เริ่มโวยวายแล้วอีแก่นี่มันเป็นคนทำใช่ไหมอิงมันอยู่ไหนอีแก่นี่มันอยู่ไหนจนครูต้องมาปลอบลูกก็กลัวตอนนี้เหมือนทุกอย่างมันเริ่มลุกล้ำเข้ามาแล้วเกินจะควบคุมได้หนิงก็เลยตัดสินใจขับกลับมาขนของที่คอนโดจะพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่นบอกให้ลูกรออยู่ที่รถแต่พอกลับมาถึงรถเนี่ยก็เจอกวินนั่งอยู่กับลูกตากวินก็ถามจะพาลูกไปไหนที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีลัทธิอุบาทนั้นมายุ่งกับอิงหนิงเนี่ยไม่เอาอะไรละกวินก็แบบคุยกันก่อนหนิงเธอก็เลยหันไปหนิงเห็นไอ้แก่นั่นที่โรงเรียนกับลูกถ้าไม่ใช่มันแล้วจะเป็นใครหนิงเห็นมันกับตานี่ไม่เห็นรอยช้ำที่คออิงเหรอหัวก็สวนกลับมาเลยคุณแม่ไม่ได้ทำร้ายอิงได้ยินอย่างนั้นก็อึ้งเดี๋ยวนี้เรียกมันว่าแม่เลยเหรอหนิงจะให้โอกาสกวินเป็นครั้งสุดท้ายนะบอกมาเดี๋ยวนี้ว่ามันจะทำอะไรกับลูกของเราอีตานี่ก็อึ้งไม่ยอมบอกทะเลาะกันอยากจะไปไหนก็ไปแต่ลูกต้องอยู่ที่นี่หนิงก็สวนเลยต้องให้ลูกตายก่อนเหรอถึงจะตาสว่างกวินด้วยความโกรธก็ตบล้มไปกับพื้นรปภก็มาห้ามจนหนิงเนี่ยขับรถออกไปได้ตอนแรกกะจะขับไปหาแม่ที่ชลบุรีใกล้ถึงแล้วแต่แม่บอกกวินเขามาหาที่บ้านเนี่ยมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเธอก็เลยไม่ไปละไปโรงแรมแทนพอถึงห้องก็คุยกับลูกแต่ลูกก็บอกหนูไม่อยากอยู่ที่นี่หนูจะกลับไปช่วยป้าหนิงก็ถามป้าให้อิงช่วยอะไรคือพยายามถามอะแต่ลูกไม่ยอมตอบจนวันต่อมาอิงหลับอยู่บนห้องเธอเนี่ยลงมาหานัทที่เคยให้สืบเรื่องราตรีกับนุชนัทก็บอกว่าสำเนาบัตรประชาชนเนี่ยมันโดนแก้พอเอาไปเซิร์ชแล้วก็เจอว่าจริงๆแล้วชื่อนภาพรไม่ใช่ราตรีแต่เช็คประวัติอาชญากรรมแล้วก็ไม่มีอะไรนะ2คนนี้จู่ๆแอมแฟนของนัทก็เข้ามาทำท่าไม่พอใจหนิงก็เลยโอเคงั้นพี่ไปก่อนมีอะไรค่อยอัปเดตกันละกันจังหวะที่กำลังจะขึ้นลิฟต์แอมก็เดินมาบอกว่าให้เลิกยุ่งกับนัทสักทีเธอก็พยายามอธิบายเนาะมันไม่ใช่แบบนั้นแต่แอมก็ไม่ฟังเลยให้ตัดขาดการติดต่อเหมือนตอนนี้คนที่จะช่วยหนิงได้เนี่ยถ้าไม่มีละพอขึ้นมาบนห้องปรากฏลูกหายไปแล้วเธอรีบขับรถกลับมาที่คอนโดก็ไม่มีแต่ดันไปเจอกับรอยของเหลวบางอย่างที่อยู่ใต้ที่นอนพอเปิดดูเท่านั้นแหละก็เป็นสัญลักษณ์ประหลาดที่ถูกเขียนด้วยเลือดหนิงเนี่ยรีบขับกลับมาที่บ้านเช่าเข้ามาก็เจอว่าสัญลักษณ์เนี่ยมันมีที่ผนังแล้วก็เป็นเหมือนประลัมพิธีอะไรบางอย่างบ้านเละเทะไปหมดหาทั่วแล้วก็ไม่เจอใครห้องนอนอิงชั้นบนก็มีสัญลักษณ์ที่เตียงมีทั้งหนอนทั้งแมลงทั้งเครื่องเส้นหนิงก็เลยโทรหาคุณต้อมถามว่าพวกคนเช่าในย้ายออกไปเมื่อไหร่ต้อมก็บอกย้ายออกไปเมื่อวานนี่คุณกวินไม่ได้แจ้งหรอครับเธอก็เลยให้ต้อมเนี่ยขับรถพาไปหาที่อยู่ใหม่ของราตรีแต่ขับไปสักพักก็เริ่มแปลกๆสังเกตเห็นรอยสักนิดนึงบนข้อมือก็ไม่ไว้ใจแล้วทำทีจะอ้วกให้จอดรถพอลงมาได้เนี่ยก็รีบยึดรถล็อกประตูเป็นพวกเดียวกับไอ้ลัทธินั่นใช่ไหมก็ที่ข้อมือคุณมันมีรอยสักเหมือนพวกนั้นเลยต้อมก็เลยถกแขนเสื้อให้ดูอ้าวไม่ใช่นี่หว่านี่ลูกคุณกำลังหายตัวไปอยู่นะเปิดประตูเถอะจังหวะที่หนิงกำลังตายใจนั้นหันไปเห็นสมุดสีแดงซึ่งแน่นอนว่าตาต้อมเนี่ยแหละพวกเดียวกันจัดการเอาหินทุบกระจกรถพยายามทำร้ายหนิงเธอได้จังหวะก็รีบวิ่งหนีแต่ก็ไม่ทันแล้วเจอทุบสลบไปตาต้อมนี่ก็จัดการเอายัดใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่แล้วก็ขับรถไปที่บ้านริมน้ำแห่งหนึ่งซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 3:45 นาทีและหนังก็ตัดชึบย้อนกลับไป11 ปีก่อนหน้านี้ตอนนั้นกวินอยู่กับลูกสาวแค่2 คนที่บ้านแม่ของเด็กนั้นทิ้งไปตั้งแต่คลอดเด็กคนนี้มีชื่อว่าจ๋าเขาก็เซอร์ไพรส์วันเกิดลูกด้วยตุ๊กตากูริตัวนี้คือเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้ที่อยู่กับจ๋าเนี่ยกวินดูล่าเริงแจ่มใสยิ้มแย้มมีความสุขดูมีชีวิตชีวากว่าตอนอยู่กับหนิงกับอิงซะอีกจ๋าก็บอกพ่อจ๋าขอไข่ดาว3 ฟองเลยนะจะได้สูงถึงดวงดาวเร็วๆเหมือนวันนี้จ๋าจะมีงานโรงเรียนเธอก็ซ้อมเต้นเพลงไอเธอวิงเกิลนั่นแหละกวินก็บอกจะไปเต้นโชว์ในอาบน้ำยังไปอาบน้ำไปพ่อซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้วจ๋าก็พ่อซ่อมเป็นด้วยเหรอแต่กวินก็บอกดูถูกพ่อจบวิทย์วะนะแล้วก็อย่างที่ทุกคนเดาได้แหละจ๋าเสียชีวิตเพราะเครื่องทำน้ำอุ่นไฟรั่วหลังจากนั้นกวินภายนอกอาจจะดูปกติแต่เขาไม่เคยทำใจได้เลยสักวันเครื่องที่ช็อตที่พังเนี่ยก็ดำอยู่แบบนั้นและไม่นานก็เริ่มเปลี่ยนไปวันๆเอาแต่นั่งดูคลิปตัวเองกับลูกบ้านรกไปหมดแล้วก็คุยกับตุ๊กตากูริตัวนี้ราวกับว่านี่คือจ๋าได้แต่กดฟังเสียงที่จ๋าอัดไว้ในตุ๊กตาขอบคุณค่ะหนูรักพ่อที่สุดเลยวนซ้ำๆอยู่แบบนั้นจนวันหนึ่งหนิงมากดกริ่งหน้าบ้านถามหาป้าพรสรุปมาผิดบ้านกวินก็เลยถามคุณไม่เห็นเหรอหนิงก็ขอโทษไปแต่เขาก็บอกผมหมายถึงตรงนี้คือปากกาซึมมาเปื้อนปากแล้วกวินก็หยิบทิชชู่ให้ทั้งคู่เริ่มทำความรู้จักกันแต่งงานกันมีลูกก็คืออิงเนี่ยแต่อย่างที่บอกเขาไม่เคยลืมเรื่องจ๋าได้เลย
แล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้หนิงหรืออิงฟังเก็บของทั้งหมดที่เกี่ยวกับจ๋าเนี่ยเอาไว้ในห้องใต้หลังคาก็มีวันหนึ่งจู่ๆได้ยินเสียงอิงฮัมเพลงTwinkle Twinkle เลยนะแล้วก็ซ้อมเต้นหน้ากระจกก็เลยไปแอบดูปรากฏว่าอิงเนี่ยหันไปถามกับความว่างเปล่าเต้นแบบนี้ถูกหรือเปล่าพี่จ๋าได้ยินงั้นก็ตกใจอิงคุยกับใครอะลูกเธอก็บอกคุยกับพี่กระต่ายซึ่งพอลงมากินข้าวมันก็เป็นตอนต้นเรื่องนั่นแหละที่อิงบอกหนิงว่าขอกินไข่3ฟองได้ไหมจะได้สูงถึงดวงดาวเลยและอิงก็ไปนั่งทานข้าวเปิดเพลง Twinkle กวินเลยขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาที่เก็บทุกอย่างเอาไว้เอาตุ๊กตาตัวนี้ลงมาด้วยความคิดถึงนี่คืออีกเหตุผลที่เขาไม่อยากให้ใครเช่าบ้านเพราะเขายังทำใจเรื่องลูกไม่ได้พอวันที่ราตรีกับนุชมาดูบ้านราตรีก็ไปยืนอยู่หน้าห้องน้ำกวินสงสัยเธอก็บอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแต่เขาไม่ได้เจ็บปวดอะไรเลยเขาจากไปก่อนวัยอันควรวิญญาณเลยยังวนเวียนอยู่กวินได้ยินงั้นก็อึ้งและด้วยความเศร้าที่ยังยอมรับไม่ได้เนาะราตรีก็หันมายื่นสมุดแดงให้บางทีหนังสือเล่มนี้อาจจะมีประโยชน์กับลูกก็ได้นะถ้าแม่ได้ย้ายมาบ้านนี้เมื่อไหร่เราคงได้มีโอกาสคุยกันมากขึ้นซึ่งก็เป็นตอนเดียวกับที่หนิงมาเห็นและนี่เองที่ทำให้เขาตัดสินใจปล่อยเช่าบ้านวันต่อมากวินก็มาหาราตรีถามเรื่องจ๋าเพราะราตรีเนี่ยพูดเหมือนจ๋ายังอยู่แล้วก็รู้สึกว่าอิงก็เห็นจ๋าเช่นกันแต่เขาไม่เคยเห็นลูกตัวเองเลยสักครั้งราตรีก็บอกว่าถ้าลูกมีความศรัทธาต่อองค์เทพก็จะได้ยินคำภาวนาของลูกมันขึ้นอยู่กับว่าลูกจะเปิดใจยอมรับองค์เทพไหมเป็นเหตุให้กวินเนี่ยสักสัญลักษณ์ที่อกแล้วก็ขึ้นไปสวดภาวนาบนดาดฟ้าของคอนโดทุกๆตี 3:45 นาทีมีวันนึงมาหาปกตินุชก็เอาจดหมายมาให้ซึ่งกวินเนี่ยแหละที่เป็นคนฉีกดูเป็นวันเดียวกับวันที่หนิงมาและตอนที่หนิงเดินผ่านหน้าต่างผ้าม่านที่มันเลื่อนเนี่ยก็คือกวินที่พยายามแอบมองแล้วราตรีก็บอกอีกว่าอีกาที่เห็นเนี่ยเป็นผู้นำสารจากองค์เทพท่านมาบอกว่าวิญญาณของจ๋าต้องจากไปแล้วได้ยินแบบนั้นก็ใจสลายด้วยความหวังที่จะได้เจอลูกก็ร้องไห้ขอร้องให้ช่วยทำยังไงก็ได้ให้เจอจ๋าราตรีก็เลยบอกว่าแม่สามารถทำพิธีพาวิญญาณจ๋ากลับมาได้แต่เราต้องหาร่างให้จ๋าก่อนซึ่งร่างนั้นก็คืออิงนุชก็บอกว่าวิญญาณ2ดวงเนี่ยอยู่ร่างเดียวกันได้จ๋าจะเป็นแค่ผู้มาอาศัยกวินก็ถามเนาะแล้วอิงจะเป็นอันตรายไหมยายราตรีก็ยืนยันว่าอิงเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยกวินก็เลยเอาตุ๊กตาไปให้ลูกตามที่พวกนี้บอกแล้วก็บอกเรื่องพี่จ๋าที่อิงสัมผัสได้อิงก็บอกว่าเวลามีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยพี่จ๋าจะหายไปทุกทีเลยและตั้งแต่ย้ายมาอยู่คอนโดหนูก็ไม่เจอพี่จ๋าแล้วกวินก็บอกลูกว่าจ๋าจะไม่อยู่แต่มีแค่อิงคนเดียวที่ช่วยได้ยินแบบนั้นก็โอเคเต็มใจช่วยด้วยความหวังเพียงน้อยนี้ที่จะได้เจอลูกอีกครั้งจนลืมไปว่าเขากำลังเข้าใกล้เส้นแบ่งของอันตรายมากแค่ไหนพออิงรับคำจะช่วยกวินก็เริ่มไปตั้งแท่นบูชาในล็อกห้องน้ำแล้วก็เอาเลือดมาวาดสัญลักษณ์ใต้เตียงทำทุกอย่างตามที่ราตรีบอกและหนังก็ทำให้เราได้เห็นนะว่าเวลาที่ท่องบทสวดจากหนังสือว่างเปล่ามันจะมีตัวอักษรผุดขึ้นมาและวิญญาณของคนที่ท่องก็จะเหมือนถูกหลุดออกจากร่างเห็นตัวเองกำลังนั่งท่องบทสวดพร้อมกับเหล่าสาวกในโลกวิญญาณวันนั้นที่หนิงแอบตามกวินมากวินเองก็เห็นเด็กผู้หญิงชุดดำคนนี้เช่นกันแต่สักพักก็หายไปซึ่งเขาก็รู้ว่าหนิงแอบดูอยู่ก็เลยบอกราตรีว่าเอาไงดีทางนั้นก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำพิธีให้เลยกวินกับราตรีก็ไปที่โรงเรียนเนาะซึ่งราตรีเนี่ยบอกว่าจะทำพิธีได้ต้องมีรอยประทับทั้งหมด3แห่งแรกจ๋าสร้างไว้ให้แล้วคือที่อกซีนที่หนิงเห็นผีเด็กอยู่บนเตียงแล้วก็ตื่นขึ้นมาเจอรอยแห่งที่2คือตาประทับที่ราตรีจะไปทำให้ตอนนี้แล้วก็แห่งที่3กวินต้องสร้างมันเองในฐานะผู้ให้กำเนิดนั่นหมายความว่าวันที่หนิงเห็นราตรีอยู่กับอิงนั้นคือเรื่องจริงแล้ววันที่กวินมาพาอิงไปจากโรงแรมก็เพราะอิงนี่แหละที่โทรไปหาซึ่งจังหวะนี้ที่หนิงกำลังติดพันคุยอยู่กับแฟนของนัทข้างล่างก็เลยเป็นจังหวะที่กวินกับอิงหนีออกไปได้แบบฉิวเฉียดพอดีพอมาถึงบ้านทั้งนั้นก็บอกให้มารอที่บ้านป้าพรก่อนคือตลอดเวลาที่หนิงมาที่บ้านจนออกไปกับต้อมทั้งหมดเนี่ยแอบอยู่ที่บ้านป้าพรกวินเองก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างในบ้านรกมากต้นไม้ในบ้านก็แห้งตายหมดนุชเนี่ยบอกว่าป้าพรไปฝึกจิตอยู่กับองค์เทพเดี๋ยววันนี้ก็กลับมาแล้วพอได้เวลาทั้งหมดก็กลับไปเตรียมพิธีกันที่บ้านกวินตามแผนซึ่งรอยประทับแห่งสุดท้ายตามที่คุยกันกวินต้องเป็นคนวาดโดยใช้เลือดของตัวเองวาดลงบนหน้าผากลูกพอวาดเสร็จสับทุกคนก็เปลี่ยนชุดเตรียมพิธีตอนนี้ฝนก็ตกกระหน่ำเนาะเขาก็หันไปเห็นว่าฝ้าเนี่ยมันเหมือนมีน้ำรั่วขังอยู่มันก็หยดนองเต็มพื้นเลยสักพักได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างล่างก็เลยลงไปดูปรากฏว่าเป็นป้าพรซึ่งแน่นอนโดนควบคุมไปแล้วป้าพรจัดการเอามีดเนี่ยแทงกวินอิงวิ่งลงมาพอดีแต่ก็ไม่ทันแล้วกวินก็ได้แต่นอนอยู่แบบนั้นแล้วราตรีก็อุ้มตุ๊กตาไม้ตัวหนึ่งออกมาจากกล่องแล้วก็บอกว่านี่คือแพรเป็นลูกสาวของเธอที่จมน้ำตายตอน7 ขวบ
ฉันสะกดวิญญาณของแพรไว้ในหุ่นตัวนี้มาหลาย10 ปีกว่าจะเจอร่างที่เหมาะสมซึ่งผีเด็กที่กวินเห็นหรือหนิงเห็นใส่ชุดดำๆก็คือแพรไม่ใช่จ๋าและทั้งหมดทั้งมวลนั้นราตรีต้องการที่จะเอาวิญญาณของแพรกลับมาอยู่ในร่างของอิงเสียงนาฬิกาปลุกในมือถือดังขึ้นแจ้งเตือนเวลา 3:45 นาทีและหนังก็ย้อนกลับไปที่4 เดือนก่อนหน้านี้ต้อมราตรีและนุชตามดูเด็กอิงมานานแล้วเพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ร่างที่เหมาะสมคือเด็กที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับแพรแล้วก็มีสัมผัสพิเศษที่แกร่งกล้าจากนั้นหนังก็ได้เฉลยให้เรารู้ว่าตอนต้นเรื่องที่ห้องของหนิงเละเป็นโจกก็เป็นแผนของ3 คนนี้นี่แหละเพื่อที่จะทำให้หนิงปล่อยเช่าบ้านเพื่อที่จะแทรกซึมเข้าไปในหัวของกวินซึ่งวันแรกที่เอาหุ่นไม้เข้าบ้านหรือวิญญาณของน้องแพรราตรีก็ได้เจอกับจ๋าแล้วก็จัดการขังวิญญาณเอาไว้ในตุ๊กตาตัวนี้ซึ่งวันที่กวินวาดสัญลักษณ์ไว้ใต้เตียงนั่นทำให้แพรสามารถคอนเนคกับอิงและไปวาดสัญลักษณ์อยู่บนอกของอิงได้อย่างง่ายดายวันที่ป้าพรส่งวิดีโอให้หนิงเยราตรีนี้ก็ไปที่บ้านแล้วก็พูดว่าจงภาวนาต่อองค์เทพและรับใช้ท่านพูดแค่นี้ควบคุมร่างได้เลยพลัง OP มากวันที่ราตรีไปหาอิงที่โรงเรียนอิงก็ถามว่าพี่จ๋าจะอยู่ในตัวหนูได้จริงๆหรอราตรีก็บอกว่าจริงสิในตัวยายก็มีอีกคนเหมือนกันพร้อมกับเปิดรูปในสร้อยให้ดูตอนยายอายุ 18ยายก็อนุญาตให้คนนี้มาอยู่ด้วยจากนั้นก็จับมืออิงจนเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งทุกอย่างรอบตัวช้าลงจากยายราตรีก็กลายมาเป็นผู้หญิงในสร้อยเธอก็บอกเธอชื่อราตรีไอ้ที่เราทำอยู่นี้คือการถอดจิตตัวเธอมีพรสวรรค์แบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะฉันอาศัยอยู่ในร่างของนภาพรมาหลาย10 ปีนภาพรก็คือร่างนี้นี่แหละแก่ๆเนี่ยแล้วราตรีก็ทำให้อิงเห็นถึงตอนที่ตัวเองทำพิธีมา50 ปีก่อนทวดของฉันสืบเชื้อสายมาจากผู้นำบูชาองค์เทพทางแถบหิมาลัยและอิงก็อนุญาตให้ทำพิธีราตรีก็ทำสัญลักษณ์ไว้ที่หลังคอของอิงนำพาไปสู่ตอนท้ายของแผนการทำพิธีกรรมซึ่งความจริงแล้วราตรีเนี่ยไม่ได้อยู่ร่างเดียวกันกับนภาพรในร่างนี้ไม่ได้มี2 ดวงวิญญาณตามที่เธอกล่าวอ้างแต่ราตรีนั้นฆ่านภาพรจากนั้นก็ทำพิธีย้ายวิญญาณมาก็คือยึดร่างนั่นเองซึ่งสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับอิงนั้นเป็นแบบเดียวกันที่จะเอาวิญญาณลูกสาวก็คือแพรให้มาสถิตอยู่ในร่างของอิงทีนี้กลับมาที่ไทม์ไลน์ปัจจุบันกวินเนี่ยถูกแทงกองกับพื้นและขยับไม่ไหวอิงก็ถูกจับตัวราตรีก็กรีดเลือดตัวเองวาดสัญลักษณ์ที่หน้าผากของหุ่นจากนั้นก็ปาดคออีกาเอาเลือดวาดที่ตาสัญลักษณ์บนกำแพงและอิงก็โดนจับไปบนห้องฝั่งของหนิงเนี่ยตะต้อมกำลังจะฆ่าแล้วแต่ปรากฏว่าเธอฟื้นแล้วก็ไปซ่อนตัวได้กวินเองก็พยายามที่จะลุกขึ้นไปช่วยลูกขึ้นไปเจอนุชออกมาพอดีก็สู้กันอีลุงตรงนังแต่นุชเนี่ยใช้มือจิกเข้าไปในแผลเลือดออกมากขึ้นทำให้กวินทนไม่ไหวแล้วก็ล้มลงจังหวะนั้นต้อมไลน์มาบอกพอดีจัดการหนิงเรียบร้อยให้กลับไปเลยไหมเธอก็เลยพิมพ์ตอบมาเลยตอนนี้อยู่บ้านกวินแล้วแต่ปรากฏว่าจริงๆเนี่ยหนิงฆ่าต้อมได้เอาที่ตัดกิ่งไม้แทงคาที่เลยแล้วก็สวมรอยเป็นต้อมทีนี้ก็รู้แล้วที่อยู่ไหนเธอก็รีบขับรถออกไปจะโทร191แบตก็หมดก็เลยเอาวะไปถึงบ้านไปค้นตู้เก็บของเอาค้อนมาเป็นอาวุธแล้วก็หยิบกระป๋องสเปรย์มาด้วยเอาไปใส่ไมโครเวฟฝั่งอิงก็โดนจับมัดกับเตียงตามแผนคือต้องฆ่าอิงก่อนที่จะย้ายร่างเยราตรีนี่ก็บีบเลยจังหวะนั้นเองข้างล่างก็เกิดระเบิดขึ้นไฟไหม้แรงสั่นสะเทือนมากพอที่จะทำให้รอบข้างตื่นตกใจรอบบริเวณแตกตื่นแจ้งตำรวจนุชก็รีบวิ่งลงมาดับไฟหนิงได้จังหวะก็เลยรีบขึ้นไปเห็นราตรีกำลังสวดอยู่เลยพอไปดูลูกจู่ๆอิงก็ลืมตาขึ้นมาเหมือนกับพิธีเนี่ยมันใกล้จะสำเร็จหนิงไม่รู้จะทำยังไงก็เลยง้างค้อนจะทุบราตรีแต่ปรากฏว่าโดนอะไรบางอย่างจับเอาไว้หันมองในกระจกก็สะท้อนเหล่าสาวกที่กำลังช่วยกันล้างเธอจนเธอลอยขึ้นแล้วก็ล้มลงพอไปดูอิงลูกตาดำเนี่ยมันแทรกเข้ามาแล้วกำลังจะสำเร็จละหนิงก็เลยหันไปเอาค้อนทุบตุ๊กตาไม้แทนผียายเด็กก็โผล่มาแต่พอตุ๊กตาแตกแพรก็หายไปหนิงก็รีบอุ้มลูกออกมาแต่หนีไปไหนก็ไม่รอดพอนุชกับราตรีเนี่ยล้อมเอาไว้กวินก็นอนนิ่งทำอะไรไม่ได้แล้วน่าจะตายไปแล้วด้วยซ้ำตอนนี้ไอ้ฝ้าเพดานที่ตอนแรกเหมือนมันจะมีน้ำรั่วขังเนี่ยมันเกิดถล่มลงมาทุกคนแน่นิ่งโดนปูนทับแต่ไม่นานอิงก็ฟื้นขึ้นลุกไปหยิบโครงเหล็กแหลมๆมาแล้วก็แทงเข้ายายนุชตุยและหนังก็ได้เฉลยว่าหลังจากที่กวินสู้ฟัดกับนุชจนล้มลงแล้วเป็นตอนเดียวกับที่ราตรีกำลังบีบคออิงตอนนั้นไอ้กระเป๋าของกวินเนี่ยมันล่วงอยู่ข้างๆและซิปไม่ได้รูดทำให้เห็นตุ๊กตาโกริอยู่ในนั้นซึ่งก็มีวิญญาณของจ่าสถิตอยู่เขาก็เลยใช้เลือดของตัวเองวาดสัญลักษณ์ไปบนหน้าผากของตุ๊กตาแล้วก็บอกว่าช่วยน้องด้วยนะลูกจากนั้นไอ้น้ำที่หยดลงจากฝ้ามันก็ไปหยดลงที่คอของอิงเกิดเป็นสัญลักษณ์ขึ้นก็เพราะจ๋าเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในร่างของอิงตอนนี้ก็คือวิญญาณของจ๋าที่กำลังเดินมาหาราตรีตำรวจก็ขึ้นมาพอดีตอนนี้คนที่รอดเนี่ยมีแค่หนิงกับจ๋าในร่างของอิง
ซึ่งตอนท้ายนี้เองหนิงก็ได้รับรู้การมีอยู่ของจ๋าได้รู้เรื่องราวทั้งหมดว่าจ๋าคือลูกอีกคนของกวินเธอก็เดินมาหาอิงในห้องก็ไปเจอว่าลูกเนี่ยกำลังหลับอยู่ในมือมีรูปใบหนึ่งพอคลี่ดูก็เป็นรูปของจ๋ากับกวินที่ถ่ายคู่กันจากนั้นคนตรงหน้าก็ตื่นแล้วก็บอกว่าคุณน้าจ๋าขอโทษเท่านั้นแหละหนิงก็รู้ได้ทันทีว่าในร่างนี้ไม่ใช่ลูกของเธออีกต่อไปจ๋าบอกว่าตื่นขึ้นมาก็อยู่ในร่างของอิงแล้วนั่นเท่ากับว่าเธอได้เสียลูกไปแล้วเรียบร้อยแต่ถึงอย่างนั้นหนิงก็ลุกขึ้นมากอดอีกคนเอาไว้ได้แต่บอกว่าไม่ต้องร้องนะพอทั้งคู่ต่างก็สูญเสียเช่นเดียวกันเวลาผ่านไปหนิงกลับไปอยู่กับแม่ที่บ้านจ๋าก็ใช้ชีวิตอยู่ในร่างของอิงกำลังจะไปโรงเรียนเลยหนิงเองก็ขี่จักรยานไปส่งอยู่ๆก็จับมือลูกมากอดเอาไว้เดี๋ยวเย็นนี้เลิกเรียนแม่พาไปเล่นที่หาดนะเราก็ยิ้มจ๋าเองก็ยิ้มซึ่งรอยยิ้มเหล่านี้ก็เป็นการบ่งบอกถึงการยอมรับซึ่งกันและกันยอมรับความสูญเสียและเลือกที่จะก้าวเดินต่อไปก็เป็นอันจบบ้านเช่าบูชายันก่อนไปเริ่มพูดเรื่องลัทธิองค์เทพพวกนี้ผมขอสรุปอีกทีนึงพวกราตรีนุชแล้วก็ต้อมเนี่ยเลือกตัวอิงเอาไว้อยู่แล้วเพื่อที่จะมาเป็นร่างสถิตให้กับแพรลูกสาวของราตรีที่เป็นวิญญาณอยู่ในหุ่นไม้เพราะอิงรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็มีสัมผัสพิเศษที่แกร่งกล้าก็เลยเกิดการทำลายข้าวของในคอนโดของหนิงเพื่อบีบให้หนิงคุยกับกวินปล่อยชาวบ้านแล้วก็เข้าไปแทรกแซงในหัวของกวินหลอกใช้ให้ทำทุกอย่างหลอกใช้ให้คิดว่าจ๋าลูกสาวที่ตายไปเนี่ยจะมาอยู่กับอิงได้หลอกใช้เพื่อให้พิธีสำเร็จซึ่งท้ายที่สุดแล้วสำเร็จจริงแต่วิญญาณที่อยู่นั้นก็คือจ๋าไม่ใช่แพรแล้วพวกลัทธิก็ตุยหมดอิงก็ตุยกวินก็ตุยเหลือแค่หนิงแล้วก็จ๋าในร่างของอิงแล้วทั้งคู่ก็ต้องยอมรับมันใช้ชีวิตกันต่อไปประมาณนี้ไม่น่ามีใครงงทีนี้เรามาทำความรู้จักกับอันลัทธินี้หน่อยตามข้อมูลในหนังเนี่ยมันไม่ได้มีชื่อเรียกเนาะแต่เราจะเห็นว่าผู้นำทางจิตวิญญาณสูงสุดหรือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในกลุ่มก็คือสิ่งที่เรียกว่าองค์เทพไม่รู้แหละรูปร่างหน้าตาเป็นไงชื่ออะไรเทพองค์ไหนแต่จะมีอีกาเป็นผู้ส่งสารจากองค์เทพเหล่านั้นเมื่อไหร่ที่สวดภาวนาปุ๊บอีกาก็จะเป็นเหมือนสมุนบริวารมาบินวนรอบๆการจะเข้ากลุ่มนี้ได้หรือการที่จะเชื่อมต่อกับองค์เทพได้ก็ต้องเปิดใจเชื่อซะก่อนซึ่งการสักสัญลักษณ์นี้บนตัวเนี่ยผมก็มองว่าเป็นการเหนี่ยวนำหนึ่งทางจิตวิญญาณให้เราเชื่อมากขึ้นให้รู้สึกว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกอีกใบอันบทสวดนี้เหมือนเป็นการคอนเนคกับจิตวิญญาณให้เชื่อมกับพลังลึกลับของกลุ่มเพราะทุกครั้งที่สวดก็จะมีเหล่าสาวกมาสวดด้วยเสมอจะมองว่าเป็นการฝึกจิตกับองค์เทพก็ได้เพราะกวินเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งก็ถอดจิตได้แบบที่อิงทำกับราตรีแต่อันราตรีนั้นพลังแบบ OP อ่ะแทบไม่ต้องท่องอะไรเลยวูบเดียวออกมาได้แล้วซึ่งคนที่อยู่ในร่างนี้คือผู้หญิงที่ชื่อราตรีที่จัดการฆ่านภาพรแล้วก็สวมเข้ามาอยู่ในร่างกายเมื่อ50 ปีก่อนก็เป็นพิธีกรรมเดียวกับที่ทำกับอิงซึ่งตอนนั้นคนที่ทำพิธีเนี่ยคือทวดของเธอแล้วก็เหล่าสาวกคนอื่นแต่ปัจจุบันในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นคนในกลุ่มมีแค่ราตรีนุชแล้วก็ต้อมมี3คนซึ่งเราก็ไม่รู้ว่านุชกับต้อมเนี่ยเป็นลูกแท้ๆของราตรีหรือเปล่าเห็นเรียกแม่อาจจะเพราะว่าเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเฉยๆก็ได้อันถ้าราตรีสามารถสวมร่างคนอื่นได้แบบนี้ผ่านพิธีกรรมเนี้ยก็อาจเป็นไปได้ว่าลัทธินี้ปัจจุบันอาจจะปะปนอยู่กับผู้คนมากมายจากภาพแฟลชแบ็กในอดีตมีหลายคนมากซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่ามีแค่นี้อ่ะถ้าหนังจะเล่นต่อผมก็ว่าเล่นได้เพราะมันเป็นไปได้ที่สาวกคนอื่นๆจะใช้วิธีเดียวกันอยู่มานานหลัก10 ปีหรือ100 ปีก็ยังได้พอตายแล้วก็ย้ายร่างใหม่ถ้าดูในหนังเราจะเห็นนะว่ามันมีกฎเกณฑ์อยู่คือการจะย้ายวิญญาณได้เนี่ยต้องเป็นเฉพาะร่างที่ตายแล้วเท่านั้นอันตอนแรกราตรีก็ตายแล้วทวดของราตรีก็สะกดวิญญาณเอาไว้ในศพเหมือนกับที่ราตรีสะกดวิญญาณลูกเอาไว้ในหุ่นไม้และเราสาวกก็ไปฆ่านภาพรเพื่อให้ร่างมันว่างเปล่าแล้วก็ค่อยทำพิธีย้ายวิญญาณของราตรีเข้าร่างใหม่อันอิงกับจ๋าก็เหมือนกันหรืออิงกับแพรก็เหมือนกันคือทั้งคู่ต้องตายแล้วไอ้วิญญาณที่จะย้ายก็ต้องยังอยู่ไม่ได้หลุดไปอีกภพหนึ่งหรือว่าล่องลอยออกไปแล้วซึ่งซีนท้ายเรื่องอาจจะมีคนงงว่าเฮ้ยจ๋ามันมาสลับอยู่ในร่างอิงได้ยังไงวะลองไปดูการทำพิธีกรรมก่อนจะสลับร่างได้2ร่างต้องตายอย่างที่บอกเนาะวิญญาณที่จะมาอยู่ต้องยังอยู่คือต้องสะกดเอาไว้ในวัตถุอะไรสักอย่างร่างที่จะเอามาให้อยู่ก็ต้องมีตาประทับ3รอยตามที่ราตรีบอกรอยแรกเป็นตาประทับจากวิญญาณที่จะย้ายเข้ามารอยที่2คือรอยที่เกิดจากราตรีโดยที่เจ้าของร่างต้องอนุญาตรอยที่3จากกวินผู้ให้กำเนิดซึ่งก่อนจะทำพิธีก็ต้องไปทำตาประทับที่วัตถุที่มันมีวิญญาณสถิตเพราะถ้าไม่ได้สะกดวิญญาณเอาไว้แบบอันหุ่นไม้หรือว่าตุ๊กตาเนี่ยมันก็ทำตาประทับไม่ได้ทำกับอากาศก็ไม่ได้ประมาณนั้นแต่ผมมองว่าจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าคือรอยแรกจากวิญญาณที่จะย้ายเข้าไปในร่างใช่ไหมรอยที่2เป็นรอยจากผู้ให้กำเนิดของทั้ง2ร่างอันนี้เดานะเดาคือราตรีเนี่ยก็เป็นผู้ให้กำเนิดของแพรกวินเองก็เป็นผู้ให้กำเนิดของอิงและตอนท้ายที่จ๋าเข้ามาอยู่ในร่างของอิงได้อย่างแรกคือหนิงทำลายหุ่นตัวนั้นก่อนที่จะย้ายร่างสำเร็จทำให้วิญญาณไม่ได้ถูกสะกดเอาไว้ในหุ่นไม่ได้มีจุดคอนเนคต่อมาคือที่ผมบอกรอยแรกของวิญญาณใช่ไหมจ๋าจะย้ายเข้ามาได้เนี่ยจ๋าต้องไปท
ทำตามประทับที่ร่างของอิงก่อนรอยที่2จากผู้ให้กำเนิดก็มีแล้วที่กวินทำแล้วก็ผู้ให้กำเนิดของจ๋าก็คือกวินนี่เองก็ถือว่ามีแล้วและซีนนี้ที่กวินเอาเลือดวาดตาประทับตรงวัตถุก็ตรงตามเงื่อนไขครบเหลือแต่รอยประทับที่ต้องเกิดจากวิญญาณของจ๋าก็คือจังหวะที่น้ำหยดลงมาจากฟ้าเกิดเป็นรอยสัญลักษณ์ขึ้นเท่านี้ก็ถือว่าครบตามเงื่อนไขทำให้จ๋าเข้ามาอยู่ในร่างของอิงได้ในที่สุดอันนี้หมายถึงในเรื่องนะของจริงมันไม่น่ามีอะไรอย่างนี้พอมาฟังที่ตัวเองพูดแล้วฉันเนิร์ดว่ะเนิร์ดมากทีนี้ในเรื่องยายลาตีบอกไอ้ลัทธิเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากผู้นำบูชาองค์เทพทางแถบหิมาลัยมันเป็นชื่อเทือกเขาเนาะที่เกิดจากแผ่นทวีปมาชนกันจริงๆทางธรณีวิทยาเนี่ยเขาละเอียดอธิบายแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยซึ่งผมขอใช้คำง่ายๆแล้วกันแผ่นดินมันมาชนกันเกิดเป็นเทือกเขาหิมาลัยขึ้นเทือกเขานี้ยาวประมาณ 3,000 กิโลเมตรกว้างเนี่ยประมาณ 250-300 กิโลเมตรฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งของอินเดียแล้วก็เนปาลอีกฝั่งจะเป็นที่ราบสูงทิเบตเราลองมาเทียบดูจากรูปในหนังง่ายๆมันก็จะดูคล้ายๆอินเดียเหมือนกันจะฝั่งทิเบตก็ดูคล้ายเหมือนกันอันนี้ลองเอามาเทียบดูเนาะคือจริงๆมันไม่มีลัทธิอะไรพวกนี้หรอกพี่จิมเขาก็บอกว่าได้อินสไปร์มาจากแถบนี้อยากให้มันมีความเป็นเอเชียแต่ไม่ได้แบบไทยจ๋าๆขนาดนั้นก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เราเห็นกันอันอีกาในหนังคือผู้ส่งสารใช่ไหมตามความเชื่อก็มีเหมือนกันหลายๆที่จะเชื่อว่าเป็นผู้ส่งสารจากเหล่าเทพเนี่ยแหละเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แต่บางที่ก็จะมองว่าเป็นสัตว์แห่งโชคร้ายสิ่งไม่ดีเป็นอะไรที่สื่อสารกับวิญญาณชั่วร้ายส่วนตัวสัญลักษณ์จริงๆจากที่พี่จิมให้สัมภาษณ์เอาไว้เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่สเปซิฟิกมากแต่พอยต์หลักๆของมันคือสามเหลี่ยมก็หลากหลายความเชื่อเรื่องสามเหลี่ยมเนี่ยมีตั้งแต่ความสมดุลสื่อถึงพลังงานความสำเร็จรวมไปถึงเป็นสัญลักษณ์แห่งจิตวิญญาณซึ่งในหนังมันจะมีอันนี้อีกอันนึงที่อยู่บนกำแพงส่วนตัวผมค่อนข้างรู้สึกว่าอันเนี้ยที่อยู่ในสามเหลี่ยมเนี่ยมันคล้ายกับยูโทรัสมดลูกนะอันนี้คือโอเวอรี่รังไข่ท่อน้ำไข่มาที่โพรงมดลูกปากมดลูกแล้วก็ยาวมาเป็นช่องคลอดก็มองได้นะคือในแง่ศาสตร์ของเกี่ยวกับพลังงานเขาจะบอกว่ามดลูกเนี่ยสื่อถึงการให้กำเนิดเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตทั้งมวลซึ่งมันก็เชื่อมกับวิทยาศาสตร์แหละแน่นอนมนุษย์ทุกคนต้องเคยขดอยู่ในโพรงมดลูกมาแล้วทั้งสิ้นเป็นเสมือนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตเป็นพื้นที่ที่รวมความเป็นคนคนหนึ่งชีวิตหนึ่งเอาไว้เอาจริงก่อนเรียนพยาบาลก็มองเรื่องการวิพากษ์สรีระเนี่ยเป็นเรื่องปกติก็วิทยาศาสตร์แต่พอได้เรียนปุ๊บเฮ้ยทำไมร่างกายเรามันพิศวงจังวะคือความวิทยาศาสตร์นี่แหละมันพิศวงมากทุกคนลองนึกดูนะคือมันดีไซน์ตัวเองออกมาได้ยังไงเป็นอะไรออกมาแบบนี้คือรู้แหละว่าวิทยาศาสตร์มันมีที่มาที่ไป biology มีเหตุผลแต่ผมก็ยังมีความรู้สึกนี้อยู่คือแบบพิศวงฉันงงมากว่ามดลูกเนี่ยทำไมฟังก์ชันมันถึง Amazing ขนาดนี้ทำได้ยังไงก็อันมดลูกเนี่ยมันก็เหมือนสามเหลี่ยมเนาะถ้าดูดีๆแต่เป็นสามเหลี่ยมหัวกลับซึ่งก็สื่อถึงสิ่งเดียวกันคือจิตวิญญาณถ้าเราดูกรอบนอกสุดมันคือสามเหลี่ยมที่ชี้ขึ้นในศาสตร์ของพลังงานเนี่ยจะหมายถึงการตระหนักรู้การยกระดับแล้วก็การเติบโตทางจิตวิญญาณและอันนี้ถ้าเราบอกมันเหมือนมดลูกแล้วมันคล้ายสามเหลี่ยมที่ปลายชี้ลงก็จะหมายถึงการรับพลังงานการหยั่งลากลึกการนำความรู้มาสู่ชีวิตและการทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีตัวตนซึ่งก็เป็นสิ่งที่กลุ่มนี้ทำสำเร็จก็คือการทำให้องค์เทพมีตัวตนจนมีเหล่าสาวกมากมายและถ้าเรามาขยายสามเหลี่ยมชี้ลงอันเนี้ยขยายขึ้นมาหน่อยแล้วก็มาซ้อนทับกันจะเห็นนะครับว่ามันกลายเป็นรูปดาว6แฉกเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงสิ่ง2สิ่งในขั้วตรงข้ามที่ประสานกันเช่นเพศชายเพศหญิงกลางวันกลางคืนความสว่างความมืดก็มีหลายความเชื่อโบราณที่บอกว่าดาว6แฉกเนี่ยเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แล้วก็เกี่ยวข้องกับคาถาอาคมบางแนวคิดก็จะบอกว่ามันหมายถึงสัมผัสทั้ง6อันสัมผัสที่6ที่ทุกคนเคยได้ยินกันทำไมมันถึงเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเพราะมนุษย์เราถ้าตามวิทยาศาสตร์แล้วเรามี perception การรับรู้อยู่5อย่างตามนี้ถ้าทางพุทธศาสนาเราก็จะเรียกสั้นๆว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสส่วนอันสัมผัสที่6เนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกว่าเป็น ESP ย่อมาจาก Extra Sensory Perception ก็เป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้นั่นแหละว่ามันมีจริงไหมมันคืออะไรอย่างในเรื่องเนี่ยก็คือการมองเห็นวิญญาณการอย่างรู้อดีตการถอดจิตได้นู่นนี่นั่นทีนี้ด้วยความอยากรู้ส่วนตัวมันจะมีซีนนึงเราจะเห็นตัวอักษรบนหนังสือเล่มนี้คือเท่าที่ดูเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างคล้ายกับตัวอักษรหนึ่งที่เรียกว่าเทวนาครีเป็นตัวอักษรที่ใช้ในหลายภาษาทั่วโลกหนึ่งในนั้นคือภาษาสันสกฤตคือผมพยายามจะแปลและพยายามแกะตัวอักษรเอาไปเทียบแล้วก็เอาไปเสิร์ชดูก็ไม่เจอคือพยายามจะลองแกะคำนี้เพราะเห็นมันมีอยู่2ที่ไงอันขีดๆข้างบนก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นการขึ้นเสียงต่ำเสียงสูงอะไรหรือเปล่าไม่รู้จริงๆก็ลองถามเจมินายดูมันก็บอกไม่มีความหมายก็เลยแอสซูมว่าในหนังเนี่ยอาจจะแค่เอาอักษรเทวนาคีมาใช้หรือเปล่าอาจจะแบบแค่ใช้เฉยๆไม่ได้หมายถึงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ถ้าใครรู้อักษรนี้คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ
และถ้าเราหันมองสังคมไทยเนี่ยไออันเรื่องเกี่ยวกับลัทธิความเชื่อที่มันสุดโต่งอารมณ์แบบเราฟังแล้วเรายังแต่กลับมีคนเชื่อแล้วก็ทำตามมันจะมีข่าวหนึ่งที่ติดตาผมมากตั้งแต่ได้ยินครั้งแรกคือแค่ได้ยินเรื่องนะไม่ได้เห็นภาพหรอกก็รู้สึกสยองแล้วอะจริงๆข่าวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องในหนังหรอกแต่พอพูดถึงคำว่าลัทธิขึ้นมาเนี่ยไอเคสนี้มันแวบขึ้นมาในหัวเลยย้อนกลับไปเมื่อ15 เมษายนปี 2564มีอดีตพระเจ้าสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งจังหวัดหนองบัวลำพูใช้อัญเครื่องกิโยตินที่สร้างขึ้นเองตัดคอตัวเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาพอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเหล่าลูกศิษย์เนี่ยก็พากันล้างคราบเลือดเอาร่างใส่ในโลงแล้วก็เอาศีรษะตั้งไว้บนโลงแล้วก็พากันนำร่างไปเผาพอเหลือแต่แบบเศษเท่าๆปุ๊บเขาก็เอาหินมาถมกันเป็นเหมือนเจดีย์สูงๆประมาณ3 เมตรแล้วก็เอาเครื่องกิโยตินเนี่ยแยกชิ้นส่วนเอาไปซ่อนคือเขามีความเชื่อว่าการถวายหัวเป็นพุทธบูชาจะทำให้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปได้ก็เชื่อกันแบบนั้นซึ่งถ้าทุกคนลองไปดูภาพข่าวจะเห็นว่าในสำนักสงฆ์เนี่ยมีรูปปั้นเลยที่เป็นแบบเทพอะไรไม่รู้ตัดคอตัวเองแล้วก็ยื่นถวายอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคำสักการะซึ่งตอนนี้เขาทุบรูปปั้นทิ้งไปละสำนักสงฆ์อันนี้ก็ปล่อยล้างไปแล้วแต่คือไม่รู้ว่าเหล่าลูกศิษย์ที่ยังอยู่เนี่ยเขายังมีความเชื่อแบบนั้นกันอยู่หรือเปล่าแล้วก็มีการกระทำอะไรแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้แอบน่ากลัวคือผมลองไปเสิร์ชดูเนาะว่ามีคนไปถ่ายแถวนี้ไหมปรากฏว่ามีเมื่อ2 เดือนก่อนนี้เองและอันเจดีย์อันเนี้ยยังอยู่เลยคือข้างใต้มันเป็นเศษเท่ากระดูกไงเป็นข่าวที่สยองมากในสังคมเราเรื่องความเชื่อเนี่ยมันยิ่งกว่าหนังอีกเนาะในหนังว่าโหดแล้วเรื่องจริงโหดยิ่งกว่าแล้วมันก็ยังมีอยู่มากในสังคมไทยเป็นสิ่งเดียวกับที่หนังเรื่องนี้เปิดให้เราเห็นตอนแรกคือคำว่าอวิชชาก่อนไปเรื่องอื่นขอตรงนี้นิดนึงไอ้เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมีคนบอกดูแล้วไม่กล้าอาบน้ำอุ่นเลยก็มันมีวิธีเช็คของมันอยู่ว่าไอ้เครื่องนี้มันยังตัดไฟได้อยู่ไหมตัดไฟได้ก็จะไม่เกิดอันตรายแต่ถ้าตัดไม่ได้มันก็จะเป็นแบบจ๋าในเรื่องนี่แหละคือให้เรากดตรงปุ่มเทสแล้วไฟมันจะดับเครื่องต้องหยุดทำงานการกดเทสเป็นเหมือนการจำลองเวลาไฟรั่วของเครื่องเนาะหมายถึงมันไม่ได้รั่วมาถึงเรานะจำลองในระบบมันแล้วมันก็จะตัดไฟอันนี้คือถูกต้องระบบยังสามารถตัดไฟได้ปกติโอเคปลอดภัยจากนั้นก็กดรีเซ็ตให้เครื่องมันกลับมาทำงานแต่ถ้าเรากดเทสแล้วปุ๊บไฟมันไม่ดับอันนี้ควรซ่อมไม่ควรใช้และควรให้คนที่รู้ซ่อมด้วยไม่ใช่ซ่อมแบบกวินเป็นวิธีเช็คเบื้องต้นบางรุ่นถ้ากดเทสแล้วมันจะมีก้านเด้งลงมาอันนี้คือปกติยังตัดไฟได้แต่ถ้ากดแล้วก้านมันไม่เด้งอันนี้ต้องซ่อมทีนี้เวลาเจอคนไข้ไฟดูดล่ะเจอคนไข้ไฟช็อตทำยังไงอันดับแรกดูซีนก่อนที่เกิดเหตุน้ำนองเต็มพื้นหรือเปล่าอะไรยังไงนองถึงไหนพอถ้าแกพุ่งเข้าไปเลยแกโดนช็อตแน่ๆบวกกับให้หาทางตัดวงจรไฟฟ้าให้เร็วที่สุดอย่างในเรื่องเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะถ้ามันมีคัทเอาท์หน้าห้องน้ำก็สับคัทเอาท์ไปเลยแล้วก็ call for help โทรเรียก1669ถ้าแกอยู่คนเดียวแกอาจจะเปิดสปีกเกอร์โฟนก็ได้แล้วก็ไปดูคนไข้แต่ต้องมั่นใจด้วยนะว่าสับคัทเอาท์ถูกจุดคือตัดกระแสไฟหมดแล้วจริงระหว่าง call for help ก็ไปเอาคนไข้ออกมาจากตรงนั้นหน่อยเช็คชีพจรที่คอถ้าไม่เต้นแล้วหรือรู้สึกว่ามันเต้นน้อยมากให้เชสคอมเพรสกดหน้าอกเลยกดตรงนี้เอานิ้วลากขึ้นมาจากซี่โครงด้านล่างมาตรงกลางแล้วก็เหนือตรงกลางจุดตรงกลางเนี้ยมาประมาณ2 นิ้วเอามือประสานกันแบบนี้แล้วก็กดลงไปเป็นจังหวะ1และ2และ3และ4ไปเรื่อยๆถึง30 ครั้งแล้วก็สลับมาเป่าปาก2 ทีแล้วก็ค่อยกลับไปกดหน้าอก30 ต่อ 2สลับเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่ารถโรงพยาบาลจะมาถึงหลายคนชอบถามว่าเวลากดหน้าอกกดลึกประมาณไหนแรงประมาณไหนคือตามตำรามันคือ2 นิ้วแต่เอาจริงๆฉันบอกอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครกะถูกหรอกว่ากดลึก2 นิ้วประมาณไหนเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันควรถูกเขาเรียกว่าอะไรบรรจุอยู่ในพื้นฐานการศึกษาทุกโรงเรียนต้องสอนอะไรอย่างเงี้ยประชาชนทุกคนควรที่จะมีประสบการณ์ฝึกกับหุ่นแกจะไปฝึกกับคนจริงๆไม่ได้นะแบบเฮ้ยมึงขอกดหน้าอกหน่อยดิกูอยากรู้อะไรเงี้ยไม่ได้นะตายนะก็กรณีไฟดูดแบบเนี้ยอย่าลืมตัดวงจรไฟอันดับแรกคนช่วยต้องปลอดภัยด้วยถึงจะเข้าไปช่วยและอย่าลืม call for help ไม่ใช่ตัดวงจรและเฮ้ยไปเอาคนไข้ออกมาแล้วก็ปั๊มบึบแกอยู่คนเดียวงี้ก็ปั๊มไปจนตอนไหนรถโรงพยาบาลก็ไม่มาสักทีก็สิ่งที่สำคัญที่สุดสติอีกสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือความโดดเด่นของซาวด์ดีไซน์อันบทสวดในติดหูมากอย่างซาวด์ดีไซน์ตอนเนี้ยผมชอบมากคือมันมีความแบบระทึกปนหลอนแล้วก็ดูขลังแปลกๆอย่างอีกาในหนังเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์แทนองค์เทพเนาะซึ่งก็คือสิ่งไม่ดีในเรื่องอีกาโผล่มาเมื่อไหร่ต้องมีเรื่องแน่นอนบวกกับการโผล่มาบินวนรอบคอนโดบินวนรอบบ้านกลางเมืองแบบเนี้ยมันเป็นวิชวลที่แบบค่อนข้างขัดแย้งกันแล้วก็สื่ออารมณ์ได้ดีผมจะชวนดูนิดนึงมันจะมีคำที่เรียกว่า mise en scène แปลว่า putting in the scene เป็นการจัดองค์ประกอบภาพเพื่อให้สื่อความหมายอย่างในงานของภาพยนตร์เนี่ยเขาก็จะดีไซน์ฉากออกมาเพื่อให้สื่อความหมายของเรื่องให้สื่อถึงอารมณ์ของซีนนั้นๆมากที่สุดให้สื่อถึงแก่นเรื่องมากที่สุดหรือบางทีก็จะดีไซน์ออกมาเพื่อเป็นการคอนเน็กเชื่อมโยงกับ foreshadow หรือเบาะแสคำใบ้ต่างๆของความจริงที่ซ่อนอยู่ในหนังอย่างซีนขึ้นลิฟต์นี้ซีนแรกเลยที่หนิงมาดูห้องคอนโดจะเห็นนะครับว่าห้องเธออยู่ชั้น5และเลขมันก็เรียงกันเลย3 4 5มันก็ตรงกับเวลาที่พวกกลุ่มนี้จะตั้งปลุกเพื่อลุกขึ้นมาสวดภาวนาก็คือตี 3:45 นาที
ซีนวันเกิดที่อิงบอกว่าอยากได้ตุ๊กตากุริแบบเดียวกับที่จ๋าเคยได้เป็นของขวัญทำให้กวินหันมองด้วยสีหน้าแบบแปลกๆก็เป็นการสื่อว่ามันต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเกี่ยวกับกวินแน่นอนซีนนี้ที่แอมเดินมาหาหนิงที่กำลังคุยอยู่กับนัทคือจริงๆแล้วเป็นตอนที่กวินมาที่โรงแรมแล้วก็ชนเธอจนน้ำหกใส่ก่อนที่เธอจะเดินมาหาหนิงไอช่วงที่หนังเล่าพาร์ทแรกเราไม่รู้เรื่องนี้ไงผมเองก็ไม่ได้สังเกตถ้าคนที่สังเกตหน่อยก็จะรู้สึกว่าทำไมเสื้อมันเปื้อนวะทำไมมันดูเลอะเทอะจังไปทำอะไรมาอย่างอันสัญลักษณ์สามเหลี่ยมในเรื่องเป็นสิ่งที่สื่อถึงลัทธินี้แล้วก็เป็นอะไรที่เรียบง่ายมากซึ่งเราสามารถเห็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเนี่ยแทบจะอยู่ในทุกที่ของอนูในชีวิตประจำวันเลยทุกที่ที่เราไปสามารถเห็นได้หมดสามเหลี่ยมเช่นเวลากดลิฟต์ประตูรั้วบ้านอย่างฉากนี้ตอนที่หนิงตามกวินขึ้นไปบนดาดฟ้าเราก็จะเห็นตรงเนี้ยเหมือนสามเหลี่ยมนี่ก็เหมือนกันเหมือนเป็นการสื่อว่าไอ้ความเชื่อพวกนี้มันแทรกซึมอยู่ในทุกซอกของสังคมไปแล้วเรียบร้อยไม่ว่าจะยังไงหนิงก็หนีไม่พ้นและมันอาจจะไม่ได้มีแค่3คนนี้ก็เป็นได้ส่วนซีนที่ผมชอบที่สุดไม่ใช่ซีนผีหลอกหรือซีนน่ากลัวแต่เป็นซีนนี้ที่หนิงพาลูกมาโรงแรมแล้วอิงเนี่ยหลุดปากมาว่าจะไปช่วยพ่อหนิงได้ยินก็จี้ถามเลยช่วยอะไรป้าให้อิงช่วยอะไรแต่ลูกก็ไม่ยอมตอบไอ้จังหวะนี้มันมีทั้งแบบความอยากรู้ความต้องการคำตอบแต่อีกใจก็สงสารลูกใส่อารมณ์ไปตอนนี้ยังไงลูกก็ไม่บอกไม่อยากให้ลูกเสียใจสุดท้ายก็กอดอีกคนด้วยความรักลูกเนาะคือมันสื่อหลายอย่างก็เลยเป็นซีนที่ผมชอบมันมีหลายอารมณ์ดีทั้งกลัวทั้งสงสัยทั้งไม่รู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่ทั้งโมโหทั้งรักอีกสิ่งที่หนังสะท้อนออกมาได้แบบชัดเจนมากคือความสูญเสียของตัวละครโดยเฉพาะกวินที่เสียลูกสาวไปซึ่งถ้าเราดูต้นสายปลายเหตุดีๆเนี่ยมันก็เหมือนกับกวินเป็นต้นเหตุเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นตลอด11ปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าเขาโทษตัวเองทุกวันอีกสิ่งที่เป็นการยืนยันว่าเขายังไม่สามารถทำใจได้ก็คือบ้านที่แบบตอนแรกไม่ยอมปล่อยให้ใครเช่าเพราะของจ่าทุกอย่างอยู่ในนั้นไงบวกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเรื่องเพราะต้องการได้เจอลูกสาวอีกครั้งในแง่จิตวิทยาเนี่ยมันจะมีเทอมหนึ่งเรียกว่า bereavement หมายถึงความเศร้าโศกจากการสูญเสียชีวิตของคนอันเป็นที่รักซึ่งเกิดขึ้นภายใน2 เดือนหลังการสูญเสียอีกคำหนึ่งคือ grief มันต่างกับ bereavement ยังไง grief เนี่ยเป็นเพียงความอารมณ์เศร้าเป็น emotional response ที่ปกติของมนุษย์จากการประสบกับความพัดพรากสูญเสียคนรักคือเป็น response ที่เราเศร้าได้ปกติซึ่งมันจะไม่ได้เจาะจงเหมือน bereavement unbereavement นี่คือการสูญเสียชีวิตของคนที่เรารักแต่อันนี้จะรวมทุกอย่างการพัดพรากจากลาการสูญเสียเช่นอาจจะจบม.3 ไม่ได้เจอเพื่อนและใครเคยมั้งจบม.3 วันปัดฉิมร้องไห้แทบเป็นแทบตายจะไม่ได้เจอเพื่อนแล้วพอม.4 ก็เจอกันเหมือนเดิมนี่หว่า ซึ่งอันกรีฟเนี่ยช่วง2 เดือนแรกหลังเกิดเหตุก็จะมีอารมณ์ที่แบบหนักหน่วงที่สุดหลังจากนั้นก็จะค่อยๆเบาลงจนแทบจะไม่มีอารมณ์เหล่านั้นละใช้ชีวิตปกติจะใช้เวลาไม่เกิน6 เดือนแล้วก็บวกกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอันนี้คือกรีฟเป็น emotional response ที่ปกติผลกระทบต่อชีวิตประจำวันคืออะไรเช่นเศร้ามากไม่ทำอะไรเลยทำงานก็ไม่ไปทำแบบไม่ได้ลาไม่ได้อะไรด้วยนะอยู่ๆหายไปเลยเรียนก็ไม่ลาไม่อะไรหายไปเลยอะไรแบบเนี้ยอันนี้เรียกกระทบซึ่งมันจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า pathological grief ก็เหมือน grief เลยแต่กระทบแบบที่ผมพูดมาเนี่ยแล้วก็อาการจะอยู่นานกว่า6 เดือนซึ่งถ้าเราหันมองกวินเขาก็เข้าได้กับ pathological grief หรือ bereavement ซึ่งต้องได้รับการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้ละขอแตะตรงนี้นิดนึงคือเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจเรื่องความตายถ้าเราเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วเนาะโตแล้วอดัลแล้วแต่ถ้าเด็กๆล่ะเขามองแบบไหนและเราควรจะพูดกับเขาเรื่องนี้ยังไงถ้าเด็กที่อายุน้อยกว่า5 ปีโอเคบางคนเขาเริ่มรู้จักความตายแล้วอาจจะได้เห็นจากญาติไปงานศพหรือได้ยินคำนี้จากคนใกล้ตัวจากการ์ตูนจากสื่อแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่เข้าใจว่ามันคือจุดสิ้นสุดของชีวิตร่างกายไม่ได้ทำงานต่อแล้วเขาไม่ได้เข้าใจแบบนั้นคือจะไม่เข้าใจว่ามันหวนกลับมาไม่ได้และไม่เข้าใจว่าความตายสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเวลาที่เราต้องอธิบายเด็กวัยนี้เนี่ยบางคนอาจจะพูดว่าจากไปหรือไม่ก็นอนหลับไปจริงๆแล้วควรใช้คำอธิบายที่แบบตรงๆไปเลยใช้คำว่าตายเนี่ยแหละแล้วก็อธิบายความหมายของคำว่าตายให้เขาฟังให้เขาเข้าใจพอถ้าใช้คำว่าจากไปเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เข้าใจจริงๆหรือถ้าใช้คำว่านอนบางคนจะไปสับสนกับการนอนหลับมันจะไปกระตุ้นให้เด็กกลัวทีนี้ไม่นอนและไม่ยอมกลัวตายแต่ไม่ใช่ว่าพอบอกให้อธิบายตามตรงตามจริงแกก็เล่นซะแบบน่ากลัวอย่างนี้ไม่ใช่นะเนี่ยเรียกตายไปตกนรกไปเป็นผีไปอยู่ในนรกเงี้ยอันนี้ก็น่ากลัวเกินก็ถ้าเด็ก 5-10 ปีโตขึ้นมาหน่อยอันนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความตายมัน irreversible มันเปลี่ยนไม่ได้มันหวนกลับไม่ได้แบบอิงเนี่ยในเรื่อง7 ขวบน้องเข้าใจแล้วว่าตายคืออะไรแล้วก็เข้าใจแล้วว่าเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่กับบางคนที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ตรงเขาก็จะเข้าใจว่าความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่เฉพาะกับผู้สูงอายุเท่านั้นซึ่งก็เหมือนเดิมเราก็อธิบายเขาตามตรงว่ามันอะไรยังไงมันแบบนี้นะแบบที่ไม่น่ากลัวทีนี้ไอ้ response ของมนุษย์เนี่ยที่มีต่อการสูญเสียเราจะแบ่งเป็นหลักๆประมาณ5 stage เริ่มแรกคือช็อกแล้วก็ปฏิเสธความจริงก็อย่างที่ทุกคนพอจะนึกออกนิ่งตัวชาหูดับมึนงงคิดอะไรไม่ออกตกใจบางคนไม่ยอมรับต้องเห็นด้วยตาตัวเอง
ต่อมาคืออารมณ์โกรธมีทั้งโกรธตัวเองหรือว่าโกรธคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เกิดเหตุร้ายนั้นๆซึ่งฉากหน้าของความโกรธเนี่ยมันก็จะซ่อนความเศร้าความกังวลความเหงาเดียวดายเอาไว้เพราะจิตใจมันยังไม่สามารถเผชิญหน้าพร้อมรับกับสิ่งเหล่านั้นได้มันก็เลยแสดงออกว่าฉันโกรธถัดมาคือการต่อรองจะมีความรู้สึกประมาณว่าอยากจะต่อรองกับความตายให้คนคนนั้นกลับมาอยากหยุดเวลาไว้อยากจะย้อนเวลาได้ย้อนกลับไปเปลี่ยนเหตุการณ์คือพึ่งพาทุกสิ่งที่เป็นความหวังเล็กๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ดีจริงไม่ดีจริงพร้อมเชื่อหมดสเตจที่4คือความเศร้าเสียใจร้องไห้หมดหวังชีวิตสิ้นหวังละไม่เหลืออะไรละไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นคนที่เผชิญสเตจนี้ก็มักจะแยกตัวเนาะอยู่เงียบๆไม่ยอมนอนไม่หลับแล้วมันก็อาจจะเดเวลลอปไปเป็นโรคซึมเศร้าไปจนถึงฆ่าตัวตายได้สเตจสุดท้ายเป็นการยอมรับความจริงยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็เดินหน้าต่อประมาณนี้5สเตจซึ่งอย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่ามนุษย์มันก็จะเป็นเรียงตามไป1 2 3 4 5ตามขั้นไปแต่ณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่จำเป็นบางทีอาจจะ1 บวก 2พร้อมกันแล้วก็ไป4ไปเศร้าเลยไปต่อรองหรือบางทีเหมือนจะยอมรับได้ละสเตจ5แล้วปรากฏว่าเกิดอะไรบางอย่างขึ้นที่มันกระทบจิตใจโคปปิ้งไม่เหมาะสมก็ถอยไปเป็น depression ได้เหมือนกันซึ่งกวินเป็นตัวละครหนึ่งที่แสดงให้เราเห็นถึงสเตจพวกนี้ได้ชัดมากอันช็อกกับ deny เนี่ยแน่ๆแหละการกระทำที่สะท้อนถึงความโกรธเกรี้ยวก็คือการทุบทำลายเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้และจากนั้นเขาก็อยู่ในช่วงของ depression แยกตัวไม่ดูแลตัวเองทำทุกอย่างเหมือนจ่ายังอยู่จนเจอหนิงมีอิงก็เหมือนจะเข้า acceptance ได้แล้วยอมรับได้บ้างแต่เขาก็ยังมีช่วงของ depression อยู่ที่ยังไม่ปล่อยจนเมื่อราตรีแล้วก็พวกเข้ามาจนเกิดเรื่องทั้งหมดในหนังซึ่งเป็นความชัดเจนของ bargaining ช่วงของการต่อรองเฮ้ยมันมีหวังว่ะมันมีหนทางว่ะไม่รู้หรอกว่าจริงหรือเปล่าลองดูวะอย่างน้อยได้เจอหน้าโลกอีกสักครั้งก็ยังดีก็ทำตามที่ราตรีบอกอันนี้คือกวินซึ่งเอาจริงหนังเรื่องนี้เนี่ยมันบอกเล่าถึงสิ่งหนึ่งสิ่งที่ทุกตัวละครมีจุดร่วมเหมือนกันแล้วก็เป็นเสมือนจุดเริ่มต้นของทุกอย่างคือความสูญเสียและการไม่ยอมรับความสูญเสียนั้นกวินนี้ชัดๆและอย่างที่บอกไปและหนิงล่ะจุดเริ่มต้นของหนิงเนี่ยคือเธอกำลังจะเสียคอนโดไปคนเช่าหนีหายห้องเละเทะซึ่งมันเป็นแผนพวกนี้เนาะไหนจะตกงานอีกถ้าให้มองเนี่ยมันเหมือนคอนโดเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของเธอและอย่างที่หนิงบอกเธอลงแรงมาตั้งหลายปีปล่อยเช่าเอาเงินส่งตั้งหลายปีเงินค่าเช่าก็เป็นเงินส่งคอนโดเธอจะยอมโดนธนาคารยึดไปง่ายๆไม่ได้นี่คือการไม่ยอมรับความสูญเสียของหนิงฝั่งราตรีการกระทำทุกอย่างเนี่ยการเลือกอิงเป็นล่างการที่มาหลอกครอบครัวนี้ก็เริ่มมาจากการสูญเสียคือลูกสาวที่จมน้ำตายไปชื่อน้องแพรซึ่งแน่นอนเธอไม่ยอมรับมันเพราะงั้นเลยทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ลูกตัวเองกลับมาคือพาร์ทของกวินหนิงหรือแม้แต่ราตรีเนี่ยมันเหมือนกำลังอยู่ในช่วงของ bargaining การต่อรองยอมทำทุกอย่างเพื่อให้สิ่งที่เสียไปกลับมากวินก็ทำเพื่อจ๋าหนิงก็ทำเพื่อสิ่งที่ตัวเองมีราตรีก็ทำเพื่อแพรทุกคนล้วนทำเพื่อสิ่งที่รักทั้งสิ้นซึ่งมันก็ผูกโยงกันผ่านความสูญเสียเหล่านี้ช่วงชีวิตสุดท้ายของกวินเขาเองก็เหมือนจะยอมรับทุกอย่างได้แต่ก็รู้ตัวช้าไปทำให้คนที่รักต้องตกอยู่ในอันตรายราตรีเองก็ตายไปพร้อมกับความรู้สึกยอมรับไม่ได้พวกนั้นแต่กับหนิงเนี่ยเธอเหมือนมีลูปใหม่ที่ทับซ้อนขึ้นมาคือการเสียกวินแล้วก็อิงไปแม้จะยังเหลือกายหยาบให้กอดอยู่ก็ตามแต่สิ่งที่เราได้เห็นมันกลับเป็นจุดต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับกวินหรือราตรีโอเคถึงจะเศร้านะเสียใจมากแค่ไหนแต่หนิงก็พยายามที่จะยอมรับมันโอบกอดความรู้สึกตรงหน้าเหล่านั้นแม้จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่เหลืออยู่เธอก็น้อมรับแล้วก็เลือกที่จะก้าวเดินต่อไปเพราะหนิงเนี่ยได้บทเรียนแล้วว่าบางทีการปล่อยให้มันเป็นไปอาจจะเป็นหนทางที่ทุกข์น้อยที่สุดซึ่งหนังก็ได้ปิดจบสิ่งเหล่านี้ได้ค่อนข้างดีสำหรับผมการที่หนิงจับมือจ๋าในร่างของอิงมากอดแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปเล่นที่หาดตอนเย็นแล้วก็เรียกตัวเองว่าแม่อย่างที่ผมบอกเนาะมันเหมือนเป็นการยอมรับซึ่งกันและกันเพราะจ๋าเองก็เสียกวินกับอิงไปเป็นเหมือนการยอมรับความสูญเสียยอมรับความเจ็บปวดเหล่านั้นแล้วก็เลือกที่จะก้าวเดินต่อไปซึ่งวิชวลตอนจบที่ตัวละครพาไปเนี่ยยิ้มแย้มปั่นจักรยานจะเห็นนะครับว่าถนนมันทอดยาวไปข้างหน้าเปรียบเสมือนเป็นการเดินบนเส้นทางใหม่ของชีวิตเอาจริงกับผมเองเนี่ยเมื่อก่อนนะจะรู้สึกว่าไอ้ความสูญเสียผมหมายถึงเวลาดูหนังอะแล้วมีตัวละครตายมีฉากซึ้งเศร้าๆเกี่ยวกับการตายเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ร้องไห้เลยจำความรู้สึกได้ก็อารมณ์ประมาณแบบอ๋อตายละอ๋อเสียคนรักอะไรประมาณนั้นจะว่าไงอะมันรู้แต่ไม่ได้เข้าใจมันจริงๆจนเรื่องได้เกิดกับตัวเองคือผมพูดเลยการสูญเสียที่สะเทือนใจที่สุดในชีวิตเนี่ยคือน้องหนูแฮมสเตอร์จริงๆตอนนั้นเลี้ยงประมาณ2ตัวแล้วก็มีแกสบี้อีก1ตัวปรากฏว่าน้องชาบูคนนี้จู่ๆก็เสียแบบกระทันหันคือเกิดอาการไม่กี่ชั่วโมงก็ไปเลยกับดาวผมจำความรู้สึกนั้นได้เพราะน้องเนี่ยเสียคามือคือตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเข้าใจเลยว่าความสูญเสียมันเป็นแบบนี้นี่เองทีนี้พอดูหนังเรื่องไหนนิยายเรื่องไหนที่มันพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวละครอะไรเงี้ยและมีความสูญเสียเกิดขึ้นคนนึงตาย
คืออีนี่บอดน้ำตาแตกร้องไห้เลยจากเมื่อก่อนที่ไม่ได้รับรู้ความรู้สึกเหล่านั้นยิ่งเป็นสัตว์เลี้ยงนี่ยิ่งแบบฉันไม่รอดร้องไห้บางคนอาจจะงงแค่หนูแฮมสเตอร์อะไรขนาดนั้นคือความรู้สึกผมอะเลี้ยงเขามาตั้งแต่ตัวเล็กๆ 2-3 เดือนเงี้ยดูแลทุกวันดูเขาเติบโตทุกวันเนาะมันผูกพันอะและนี่ถ้าใครย้อนไปดูคลิปแรกของช่องนะคลิปจูออนทุกคนจะเห็นไอตัวนี้ไอก้อนเนี้ยคือผมส่วนเนี่ยน้องชาบูจริงๆน้องซูชิอีกคนเนี่ยกลับดาวไปแล้วจะกลับหลังชาบูคือการที่ชาบูกลับดาวอ่ะมันทำให้ผมฟังเพลงนี้ไม่ได้เลยเว้ยไอเพลงเศษเนี่ยไม่รู้ทุกคนเคยฟังไหมแต่ผมเนี่ยฟังไม่ได้เลยฟังแล้วมันจะนึกถึงชาบูนึกถึงซูชิฟังแล้วก็ร้องไห้อ่ะ ฝอยยาวละ sorry ก็ที่จะบอกคือนี่แหละสิ่งที่หนังสะท้อนออกมาความสูญเสียแล้วก็การโอบกอดยอมรับมันคือไม่ว่าจะเศร้าแค่ไหนเสียใจแค่ไหนมันหนักอึ้งขนาดไหนโอเคเรารู้สึกได้ไม่ผิดปล่อยให้ตัวเองรู้สึกไปแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็ต้องยอมรับมันยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตก้าวเดินต่อไปก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับจบไปแล้วสำหรับวิเคราะห์เจาะลึกบ้านเช่าบูชายันเอาจริงๆหนังพี่จิมถ้าทุกเรื่องเนี่ยมันซึ้งหมดเลยนะตั้งแต่ละดาแลนด์และเพื่อนที่ระลึกอีกคือมันเศร้าๆซึ้งๆไงไม่รู้พอพูดถึงชาบูซูชิฉันก็คิดถึงลูกอีกละหวังว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปบ้างจากการดูคลิปของช่องเรานะครับคือดีใจที่ทุกคนบอกว่าชอบมากๆมีบางคนบอกว่าคลิปพี่เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจหนูเลยคือได้อ่านความเห็นแบบนี้แล้วมันใจฟูเนาะมีแรงทำต่อจริงๆไม่ว่าจะเม้นแบบไหนผม appreciate หมดเลยนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้แอบบอกคือกำลังจะมีแพลนที่จะทำคอนเทนต์อีกอันนึงยังไม่บอกว่าอะไรละกันแต่เป็นการมองเรื่องหนึ่งในเลนต่างๆเช่นสังคมวิทยาคติชนมนุษยวิทยาจิตวิทยาการแพทย์บาก็ตามสไตล์ช่องนี่แหละเอาจริงตอนแรกแอบกังวลว่ามันจะไปซ้ำคอนเทนต์กับช่องอื่นไหมวะเขาทำมันเกินแล้วปะวะแต่คิดไปคิดมาหัวข้อมันก็คล้ายกันได้แหละแต่นี้ช่องเราสไตล์เรานี่หว่าก็เลยโอเคทำแล้วกันก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ผมมาวิเคราะห์หนังหรือซีรีส์เรื่องไหนเม้นบอกกันไว้ได้เลยและสำหรับการวิเคราะห์ภาพยนตร์เรื่องต่อไปนั้น Hello Hello. Who is this You tell me your name, I'll tell you mine. Why do you want to know my name I want to know who I'm looking at. I am calling the police They never make it in time. This is Gail Weathers with an exclusive. Authorities are baffled.